ฮัลโหลสวัสดีค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะมาแล้วนะฮัลโหลสวัสดีค่ะมาแล้วทุกคนพี่จุ๋มมาแล้วนะคะวันนี้มาเจอกันเหมือนเดิมเลยนะคะพี่จุ๋มเนาะ Espresso Gata นะคะก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนนะแล้วก็เป็นประจำเลยนะคะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเป็น Q&A session นะคะปรึกษาพี่จุ๋มประจำเดือนสิงหาคมแล้วทุกคนโหมันผ่านมาแบบปลายเดือนอีกแล้วทุกคนแล้วก็คือแบบไวมากพี่จุ๋มหลับตาแป๊บเดียวอ่ะมันโผล่มาแบบท้ายเดือนอีกแล้วนะคะซึ่งโอ้ยยังไม่เหมือนรู้สึกยังไม่ค่อยทันได้ทำอะไรเลยนะทุกคนนะมันก็แบบเวลาแบบผ่านไปวุบอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละพี่จุ๋มคิดว่ามันน่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเวลาเราทำอะไรที่เราแบบเพลินเหรอทำอะไรที่เราแบบสนุกอย่างนี้มันเวลามันมักจะผ่านไปเร็วใช่ไหมสวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะมาแล้วนะน้องคิตตี้สวัสดีค่ะอันนี้ที่พี่จุ๋มเห็นนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะมาเจอกับพี่จุ๋มอีกแล้วนะซึ่งวันนี้นะคะเป็นเซสชัน Q&A เนาะปรึกษาพี่จุ๋มได้นะคะในเรื่องของการสมัครลูกเรือนะคะหรือการทำอาชีพลูกเรือเนาะก็มาคุยกันนะคะวันนี้ก็อาจจะไม่ได้มีหัวข้ออะไรมาสอนแบบเหมือนปกตินะคะเราก็มาทำ Q&A session พี่จุ๋มจัดวันสุดท้ายของเดือนนะเอามาให้น้องๆนะคะแล้วก็คิดถึงมากๆเลยสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยได้ยินเสียงพี่จุ๋มชัดเจนไหมได้ยินเสียงพี่จุ๋มชัดเจนไหมคะถ้าชัดภาพชัดเสียงชัดเอากดเลข 1ให้พี่จุ๋มหน่อยค่ะพิมพ์เลข 1ให้พี่จุ๋มหน่อยแล้วก็ใครนะคะที่มีคำถามเนาะหรือว่ามีเขาเรียกว่ามีข้อสงสัยนะคะในการทำอาชีพลูกเรือในการสมัครนะคะในการทำอาชีพนี้เนาะอยากให้พี่จุ๋มเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาให้พี่จุ๋มได้เลยเนาะพี่จุ๋มก็จะค่อยๆตอบคอมเมนต์ไปนะคะแล้วก็ถ้ามีเขาเรียกว่ามีเทคนิคนะหรือว่ามีอะไรที่อยากที่จะสอดแทรกให้พวกเราได้นะคะในเรื่องของเทคนิคต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการสมัครการทำอาชีพเนี่ยพี่จุ๋มก็จะค่อยๆแทรกให้นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลยอุ้ยน่ารักมากมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะคะสำหรับน้องๆที่เข้ามาใหม่นะพี่จุ๋มเป็นอดีตหัวหน้าแอร์โฮสเตสนะคะของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์เนาะตอนนี้ไม่ได้บินแล้วนะคะไม่ได้บินแล้วก็ออกมาสอนน้องๆแบบเต็มตัวแล้วนะคะแล้วก็แชร์เนาะพี่จุ๋มก็ชอบจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะในการทำงานของตัวเองทำยังไงบ้างพี่เจออะไรบ้างนะคะหรือว่าในกระบวนการสมัครเองในขั้นตอนต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพี่จุ๋มก็จะแชร์เรื่องเหล่านี้นะคะให้น้องๆเนาะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับน้องใหม่ที่เข้ามานะคะก็ติดตามกันได้นะถ้าชอบเนื้อหาในแนวแบบสมัครแอร์นะคะหรือว่าการทำงานในสายการบินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในเรื่องของ Qatar Airways พี่จุ๋มก็อาจจะมีข้อมูลนะคะถ้าบางส่วนมีบางส่วนนะคะข้อมูลที่ตัวเองแบบได้ประสบการณ์ได้อะไรอย่างเงี้ยพี่จุ๋มก็จะแชร์เนาะส่วนอันไหนที่ข้อมูลพี่จุ๋มไม่มีหรือไม่ชัดเจนพี่จุ๋มก็จะบอกน้องๆไปเลยตรงๆนะมาแล้วน้องคิตตี้เย้มาแล้วน้องคิตตี้บอกสวัสดีค่ะได้อินไว้ของไทยไลออนแอร์แล้วค่ะเย้สัมภาษณ์เมื่อไหร่คะน้องคิตตี้สัมภาษณ์เมื่อไหร่คะสัมภาษณ์เมื่อไหร่เอ่ยน้องเกียวสวัสดีค่ะมาแล้วน้องเกียวสวัสดีค่ะมาแล้วสัมภาษณ์ได้ไลออนแอร์เมื่อไหร่ลูกเขาเรียกไปสัมภาษณ์เมื่อไหร่ลูกสวัสดีทุกคนเลยนะคะใครที่เข้ามาเนาะอยากสอบถามเรื่องอะไรนะคะเกี่ยวกับแอร์เนาะวันนี้มาถามได้เลยนะคะมาแล้วนะคะวันที่9ค่ะได้รอบบ่าย2:30เลยค่ะรอบบ่ายใช่ไหมคะบ่าย2:30เนาะรอบบ่ายก็จะอาจจะต้องเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไรนะต้องทำตัวเองให้ไม่ยม ส่วนใหญ่ได้ยินข่าวว่ารอบบ่ายๆเนี่ยมักจะชอบมีคนยมแต่ว่าไม่นะคะเอาจริงๆแล้วอะปกติแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราแหละเนาะถ้าเราแบบไปด้วยพลังงานที่แบบสดชื่นนะคะแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวนะลูกเนาะเวลาไหนก็เหมือนกันนะคะเวลาไหนก็เหมือนกันนะคะน้องคิตตี้บอกต้องเผื่อใจไว้ค่ะใช่เผื่อใจเวลายมแต่ว่าก็ทำให้มันเต็มที่นะคะแล้วก็ถือว่ามีโอกาสบ่าย2:30ก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้เขาเรียกอะไรนะก็ยังดีกว่าที่เราไม่ได้เรียกไปสัมภาษณ์ลูกบ่าย2:30มันก็ยังเป็นโอกาสที่ดี
นะเราปรับยังเป็นโอกาสที่ดีค่ะดีกว่าที่เขาไม่ส่งอินไว้เรามาให้เราเลยเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีคิดเล็กๆน้อยๆเนาะจะได้แบบสบายใจนะจะได้แบบสบายใจอ่ะน้องเกียวเป็นยังไงบ้างตอนนี้มาคุยกันได้นะคะเด็กๆใครลงสนามของอะไรที่ไหนไว้บ้างคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่จุ๋มมีคำแนะนำเตรียมตัวไปเทรนอีว่าไหมคะน้องฟลัฟฟี่ยินดีด้วยนะคะแนะนำเตรียมตัวไปเทรนของ EVA เหรอคือจริงๆอ่ะพี่จุ๋มไม่รู้อินไซต์ของ EVA มากขนาดนั้นนะแต่ว่าเอาเป็นพี่จุ๋มแชร์ในมุมของการเทรนกับสายการบินแบบนี้แล้วกันเนาะคือด้วยความที่แต่จริงๆอ่ะ EVA ก็ถือว่าเขาเป็นสายการบินที่เป็นมาตรฐานระดับสากลระดับโลกเหมือนกันเนาะพี่ก็มองว่ามาตรฐานในแง่ของเรื่องของ safety นะคะก็คงไม่น่าจะต่างอะไรมากกับ Qatar Airways เพราะว่าแต่ละสายการบินเนี่ยเราก็ต้องขึ้นตรงกับมาตรฐานของ ICAO อยู่แล้วเนาะของกฎ international นะคะพี่จุ๋มแนะนำในฐานะคนที่ผ่านประสบการณ์เทรนแล้วกันเวลาไปเทรนนะคะถ้าเราจะเตรียมตัวไปเทรนอันนี้หนูเดินทางหรือยังคะลูกหนูเดินทางหรือยังตอนนี้หรือว่ากำลังรอ date of joining เดินทางปุ๊บแล้วก็จะต้องไปเทรนเลยหรือเปล่าคะจะมีเวลาแบบเหมือนคล้ายๆของ Qatar Airways ไหมว่ามันต้องไปถึงแล้วก็รออีกประมาณได้พักอีกประมาณ2 วัน 3 วันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยเทรนหรือของ EVA อ่ะมันมีเวลาพักมากกว่านั้นอันนี้เล่าให้พี่จุ๋มฟังเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มจะแนะนำวิธีการได้ชัดขึ้นนะคะได้แบบเป๊ะขึ้นนะน้องฟลัฟฟี่อันนี้แชร์ให้พี่จุ๋มฟังนิดนึงนะคะตอนนี้ได้ DOJ หรือยังแล้วหลังจากได้ DOJ ไปเสร็จอะเรามีเวลาประมาณกี่วันนะคะแต่คือเท่าที่พี่จุ๋มทราบมาเนี่ยปกติเนี่ยสายการบินเขาก็ไม่น่าจะให้เรา settle ได้แบบมันไม่ค่อยส่วนใหญ่มันก็2-3 วันอะไรเงี้ยให้เราแบบเก็บของแล้วก็ถึงเวลาเราก็ต้องแบบเตรียมตัวไปเทรนเลยนะคะเพราะว่ามันก็เป็นคอร์สเนาะของสายการบินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยคิดว่า process มันน่าจะคล้ายๆกันว่าและเชียวเหมือนน้องฟลอฟฟี่ไปถึงเทรนเลยค่ะบินวันที่17 กันยายนค่ะโอเคงั้นก็คล้ายๆกันเลยนะคะอันนี้ตอบคำถามของน้องฟลอฟฟี่นะเวลาไปถึงอะค่ะพี่จุ๋มอยากจะให้เราเขาเรียกว่าอะไรนะทำตัวเองหรือว่าทำความรู้สึกเราอะค่ะให้พยายามให้เป็นโหมดแบบว่างเปล่าเหมือนคนใส่เกียร์ว่างไว้อะลูกเหมือนคนใส่เกียร์ว่างไว้ว่าเรายังไม่ต้องไปคิดล่วงหน้าว่าเราจะไปเจออะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเรายังไม่ต้องคิดโอเคไหมเราคิดแค่ว่าเดี๋ยวเราไปถึงเนี่ยเราจะจัดการตัวเองยังไงเหมือนเวลาเราโฟกัสอะค่ะให้โฟกัสไปแบบ day 1 day 2ให้โฟกัสไปแบบแค่แบบ1 วันต่อการกระทำของเราต่อการใช้ชีวิตของเราในช่วงแรกนะคะในช่วงแรกเพราะเราไปเนี่ยยังไงเราก็จะยังเรายังปรับตัวไม่ได้แน่ๆเพราะว่ามันจะยังเป็นประเทศใหม่ของเราจะไม่รู้ถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ต้องไปสนใจเรื่องพวกนั้นเลยนะคะเวลาเราไปถึงเนี่ยก็พยายามเคลียร์ของจัดสถานที่จัดสถานที่ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้จัดสถานที่ของเราให้เอื้อต่อการอยู่ที่นั่นค่ะให้เราเหมือนโฟกัสในที่อยู่หรือใน accommodation ที่เราอยู่ก่อนเพราะว่าสิ่งเนี้ยพี่จุ๋มถือว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่ามันจะเป็นเบสนะคะจะเป็นพื้นฐานของเราที่จะทำให้เราเนี่ยจะเทรนรอดไม่รอดหรือจะแบบทำอาชีพนี้รอดไม่รอดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสถานที่อยู่ค่ะเพราะฉะนั้นวันแรกที่หนูไปเนี่ยหนูรีบพยายามแบบเคลียร์ของอย่าเพิ่งไปโฟกัสอย่าเพิ่งไปกังวลว่าฉันจะเทรนอะไรไปเตรียมตัวเทรนแต่สิ่งแรกเลยเนี่ยให้หนูแบบเคลียร์ของแล้วก็จัดมุมจัดอะไรให้มันเอื้อต่อการที่เราจะมานั่งสตั๊ดดี้ต่อการที่เราจะแบบเขาเรียกอะไรให้ทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางเรียบร้อยให้เร็วที่สุดก่อนค่ะเพราะว่าเบสของบ้านเราที่เราอยู่นั่นแหละมันจะทำให้เราแบบเวลาเราทุกอย่างมันเรียบร้อยที่บ้านเราอะค่ะเดี๋ยววันที่เราไปเทรนเราจะมีสมาธิในการโฟกัสกับงานเทรนได้ดีขึ้นอันนี้คืออย่างแรกก่อนนะอันนี้คือสเต็ปที่1โฟกัสที่อยู่ของตัวเองพยายามทำให้เรารู้สึกอบอุ่นที่สุดในที่สถานที่นั้นนะคะถ้ามีความเชื่อในเรื่องสายมูก็ต้องมูให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปกับเราด้วยนะคะอันนี้คือพี่จุ๋มแบบเป็นแบบส่วนตัวมากๆนะ
ส่วนตัวมากๆนะคะก็แชร์เป็นเทคนิคเลยเนาะพี่จุ๋มก็จะทำจัดอะไรให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเหมือนแบบอาจจะไปหาโลโก้อาจจะไปหาแบบโลโก้รีสอร์ทเล็กๆหรืออาจจะหาวิธีการที่เราจะแบบเราจะกินอะไรกินยังไงเพราะเรื่องพวกนี้ค่ะมันเป็นพื้นฐานก่อนเลยที่เราควรที่จะหาโซลูชันไว้ล่วงหน้าอย่างน้อยๆเอาที่แบบเฮ้ยมันมีร้านใกล้เคียงอะไรไหมวันแรกอะให้หนู explore แค่ที่แบบใน area ที่หนูอยู่เพราะหนูจะต้องไปเบสต่างประเทศหนูก็ไปเดินดูซิอย่าให้มันไกลรัศมีจากที่เราอยู่มากนะเอาไปแค่แบบในระยะแบบไม่เกิน100 เมตรอะเพราะว่าเรายังต้องโฟกัสในเรื่องเทรนด์อยู่แต่เราแค่ให้หาแบบที่กินของเราที่จะเอาตัวรอดอะที่กินร้านกาแฟหรือร้านซักรีดหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะให้มันเป็นแบบให้เราไปเซตอัพพวกพื้นฐานอย่างเงี้ยให้คิดว่าเดี๋ยวเราจะอยู่ในที่เนี้ยค่ะไปในอีก 1-2 เดือนเลยเพราะฉะนั้นน่ะไอตรงพื้นฐานตรงเนี้ยเราจะต้องรู้ก่อนเนาะอันนี้คือเป็นอินไซต์นะคะที่เวลาพี่จุ๋มไปแล้วเนี่ยพี่จะเป็นแบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะพี่ถึงจะมานั่งโฟกัสเรื่องของเทรน พี่ถึงจะมานั่งโฟกัสแล้วเวลาโฟกัสเรื่องเทรนน่ะพี่บอกเลยว่าสมัยที่พี่เทรนที่กาตาร์นะพี่ไม่คิดเยอะเลยพี่แค่ดูตารางว่าเราจะต้องเริ่มเทรนกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะต้องแบบแต่งตัวยังไงเราจะต้องแบบเขาเรียกอะไรนะเราจะต้องใส่ชุดอะไรแบบไหนที่ไปเทรนเราจะต้องเตรียมให้ล่วงหน้านะคะให้ล่วงหน้าเลย1 คืนอะไรอย่างเงี้ยเวลาต้องทำผมแต่งตัวอะไรเอากฎตรงเนี้ยค่ะของสายการบินเอาให้เป๊ะโอเคไหมแต่งตัวเข้าโรงงานเอกสารแต่งตัวเข้าโรงงานไม่ใช่โรงงานแต่งตัวเข้าเทรนนิ่งเซ็นเตอร์นะคะแล้วพวกเอกสารเวลาเราเข้าไปเนี่ยเขาก็ต้องเรียกหาเอกสารด้วยเนาะเอกสารพวกแบบจ้างงานอะไรต่างๆเนี่ยต้องเตรียมต้องพกเป็นกระเป๋าเนี่ยเซ็ตทุกอย่างค่ะที่เราจะใช้1 วันก่อนที่เราจะแบบไปเทรนจริงโอเคไหมลูกโอเคไหมแล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ค่อยมานั่งแบบว่าเสิร์ชเขาเรียกอะไรอะไม่ได้เสิร์ชในแง่ของเรื่องเนื้อหาเทรนนิ่งนะแต่ว่าอาจจะต้องมาดูว่าท็อปิกแต่จริงๆอะไอเรื่องพวกนี้พี่ไม่อยากให้โฟกัสเลยเชื่อปะเพราะว่าถ้าเราไปเทรนในหัวที่เราไปคาดหวังว่าเราจะได้เจออะไรหรือเรารู้มาก่อนล่วงหน้าเยอะๆแบบรายละเอียดมากเกินไปอะบางครั้งเวลาเราไปเข้าอบรมนะเราจะเรียนรู้คือข้อมูลเหล่านั้นมันจะบล็อกเราในการเรียนรู้อะอันนี้คือสำหรับน้องทุกคนนะไม่ใช่แค่น้องฟลัฟฟี่นะคะสมมติว่าถ้าน้องติดปีกไปแล้วเนี่ยพี่บอกเลยว่าการทำหัวแบงค์เนี่ยมันดีที่สุดตรงที่ว่าเวลาเราไปถึงห้องเทรนน่ะเราจะเปิดรับกับข้อมูลที่มันเป็นข้อมูลของสายการบินจริงๆด้วยค่ะมันไม่มี bias ว่าเฮ้ยฉันรู้เรื่องนี้มานะฉันไปได้ยินตรงนี้มานะเดี๋ยวเราจะต้องทำตรงนี้คือถ้าเราไปคิดวนเรื่องนั้นมากๆอะค่ะมันจะทำให้เราโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ได้อันนี้เป็นสาเหตุเลยแล้วก็เป็นสิ่งที่พี่จุ๋มอะใช้จริงๆเลยพี่จุ๋มไม่รู้หรอกนะว่าวันนี้ฉันจะไปได้เทรนเรื่องอะไรอะแต่รู้แค่ว่าฉันต้องแต่งตัวให้ถูกต้องฉันต้องเตรียมเอกสารให้ครบฉันต้องทำตัวเองให้แบบเป็นโปรเฟชชั่นอลตลอดเวลาแล้วก็ต้องตั้งใจฟังว่าเขาให้ทำอะไรสเต็ป1 2 3 4 5ไม่เข้าใจถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะโฟกัสที่ประมาณนี้เนาะอันนี้ ตอบยาวไปไหม ตอบยาวมากอันนี้คือพี่ว่าเบื้องต้นนะคะเราโฟกัสตรงเนี้ยมันจะช่วยอันนี้คือเป็นสิ่งที่พี่เป็นจริงๆแล้วก็มันพี่เอาตัวรอดมาได้จริงๆจากแบบนี้นะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องว่าคิดว่ามันจะยากไหมเราจะเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าจะแนะนำวิธีการที่จะเทรนอ่ะพี่ว่าพี่จะแนะนำคือหนังสือคือหนังสือของพี่คือ English Aviation อันนั้นน่ะอาจจะช่วยให้เราเตรียมตัวได้จริงในแง่ของเดี๋ยวมันจะมีคำศัพท์ในเรื่องของเทรนนิ่งต่างๆอันเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่หนูสามารถเตรียมไปได้เพราะอันนี้พี่จุ๋มออกแบบมาให้น้องที่กำลังจะไปเทรนหรือว่าเด็กที่กำลังเรียนรู้เรื่องของ Aviation นะคะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่หนูสามารถพก
แล้วก็เอาไปอ่านเวลาว่างได้เพราะว่ามันจะมีคำศัพท์ในเรื่องของ safety ต่างๆที่เราจะได้ยินอย่างเงี้ยอย่างเรื่อง ground evacuation อย่างเรื่องเขาเรียกอะไรfire extinguisher อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีของ flammable liquids อย่างเงี้ยมีแบบมีศัพท์ต่างๆเหล่านี้ค่ะเหล่านี้แหละมันเป็นแค่คำศัพท์ที่เราจะต้องไปเจอในเทรนในการเทรนตรงนั้นศัพท์ของ first aid อย่างเงี้ย hypoxia อย่างเงี้ยนึกออกไหมมันก็จะมีศัพท์พวกเนี้ยค่ะที่เดี๋ยวตอนเทรนนะเราจะไปได้เจอแน่ๆพี่แนะนำว่าแทนที่จะไปกังวลว่าเขาจะเทรนเรื่องอะไรอะหนูเอาคำศัพท์หรือเอาแบบตรงเนี้ยค่ะพื้นฐานประโยคที่เราจะเอาไปใช้จริงได้ในงานอะตรงเนี้ยค่ะมันจะช่วยให้หนูแบบคุ้นชินกับคำศัพท์เพราะว่ามันจะใช้เขาเรียกว่าสายการบินการเทรนมันจะใช้จากอนเยอะมันมีจากอนด้วยแล้วก็มันมีศัพท์เฉพาะเยอะมากศัพท์เทคนิคเรื่อง aircraft อะไรต่างๆอย่างเงี้ยซึ่งพี่จุ๋มรวบรวมไว้ในหนังสือ EA นะคะคือ English Aviation อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยหนูได้นะคะแต่ว่าถ้าในแง่ของเนื้อหาลึกๆกันเดี๋ยวเขาจะสอนน้องเองค่ะ general procedure น้องต้องทำอะไรบ้างการที่น้องต้องอยู่ที่นั่นมันมีกฎของประเทศยังไงบ้างอะไรเงี้ยเบสแต่ละกฎของประเทศนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อาจจะศึกษาเบื้องต้นไปประมาณนี้โอเคไหมโอเคตอบยาวเลยน้องพอฟลี่เกตไหมลูกถ้าเกตพิมพ์จีนะถ้าเกตพิมพ์จีคนอื่นถ้าได้ยินมาแล้วก็ได้ความรู้ไปด้วยพิมพ์จีมาให้พี่จุ๋มนะคะพิมพ์จีมาให้พี่จุ๋มด้วยโอเคไหมโอ้ยยาวเลยขอโทษนะพี่ก็ตอบอย่างนี้แหละค่ะถามมา1 คำถามตอบ700 ปีแสงนะเป็นอันนี้ของพี่เลยเดี๋ยวพี่ย้อนคำถามก่อนพี่จะตอบจนกว่าพี่จะตอบเท่าที่จะตอบได้เลยอะเรื่อยๆค่ะน้องเกียวบอกวันนี้จะทำวิดีโอ assessment ของริยาดค่ะขอให้โชคดีขอให้โชคดีไม่ยากของริยาดแอร์บอกเลยไม่ยากง่ายมันอยู่ที่ว่ามันอยู่ที่ทักษะในการคุยกับกล้องของเราของริยาดแอร์อะแล้วก็ตัวภาษาอังกฤษอะถ้าเราเป็นคนที่แบบสมัครแอร์อยู่แล้วอะไรเงี้ยระดับภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ยากนะคะพี่ไม่ได้รู้แบบคำตอบแบบเป๊ะๆนะหรือว่าคำถามเป๊ะๆแต่มีลูกศิษย์อะเขาทำมาแล้วเขาก็บอกว่าจริงๆอะคำตอบหรือคำถามมันไม่ได้ยากแต่พี่ไม่ได้ถามลึกขนาดนั้นว่ามันมีคำถามอะไรบ้างแล้วก็พี่ไม่ได้อยากรู้ด้วยเพราะว่าเนี่ยแหละมันจะเป็นbiasถ้าสมมติเรารู้มาก่อนแล้วเราเตรียมอะไม่รู้อะสำหรับตัวพี่นะพี่คิดว่าทำสดเป็นตัวเองเอาให้มันแบบจริงๆแล้วก็ทำเต็มที่เนาะสำหรับพี่อะพี่คิดว่าถ้าเราหรือถ้าเราได้สิ่งนั้นนะมันไม่รู้สิเราสำหรับพี่มันคือมันจะน่าภูมิใจมากๆนะคะทำให้เต็มที่ค่ะแต่พี่ยอมรับมีลูกศิษย์ทำไปแล้วแต่ว่าพี่เองไม่ได้ถามเขาลึกขนาดว่ามีคำถามว่าอะไรบ้างคะหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เป็นสไตล์นั้นลูกแต่รู้แค่ว่าไม่ได้อยากน้อง extra shot for Masha บอก QR ให้เทรนเรื่องให้เทรนเครื่องคนละกี่ไทป์หรอคะน้อง extra shot QR ให้เทรนเครื่องคนละกี่ไทป์ทุกคนจะได้เทรน type Airbus 319 320 321อันนี้ค่ะทุกคนเนาะประมาณ3 type ค่ะต่อ1คน3 type ต่อ1คน type เนี่ยแปลว่าพี่นับรวมเลยนะอย่าง Airbus 319 320กับ321กับ321เนี่ยมันเป็นเครื่อง3 ฟลีทแต่ว่าพี่นับมันเป็น type เดียวกันเนาะมันคือ Airbus เครื่องเล็กหรือเราเรียกกันว่า narrow body นะคะอันนี้ทุกคนของ QR จะได้เทรนทั้งหมดแล้วก็หลังจากนั้นเราจะได้เทรน Boeing ค่ะทุกคนจะได้เทรน Boeing 777กับ787อันนี้พี่จุ๋มก็นับเป็นไทป์เดียวเนาะเพราะว่ามันเรียกว่า Boeing เหมือนกันแล้วมันเป็น wide body ก็คือเป็นเครื่องใหญ่
นะคะ แต่ว่ามันแค่แยกฟลีดเป็น787กับ777อันนี้ก็ทุกคนเหมือนกันที่ได้บินแล้วก็มันก็ต้องเป็น3 type สิเนาะแล้วก็ของ QR เนี่ยจะแยกเป็น2กลุ่มระหว่าง350 Airbus 350กับ Airbus 380ค่ะเขาแยกกัน2ส่วนตรงเนี้ยจะอยู่ที่ว่าเราจะถูกเลือกให้เป็น350ให้ไปเป็นลูกเรือ350หรือเราจะถูกเลือกให้ไปเป็นลูกเรือ380โอเคไหมคะแล้วก็รูทบินของ350กับ380ก็จะต่างกันด้วยโอเคไหมเพราะเครื่องมันต่างกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าคำตอบก็น่าจะเป็น3 type ค่ะ Airbus narrow body ทุกคนได้บิน Boeing wide body ทุกคนได้บินแล้วก็แยกคนนึงเนี่ยจะไม่ Airbus 350ก็ต้องได้ Airbus 380สำหรับพี่จุ๋มได้380โอเคไหมพี่จุ๋มบิน350ไม่ได้โอเคไปต่อนะคะถ้าเก็ตแล้วบอกพี่จุ๋มด้วยนะน้อง extra shot for matcha นะคะขออนุญาตเรียกน้องมัทฉะได้ไหมมีคำถามอะไรอีกลูกถามมาเดี๋ยวพี่ไล่เมสเซจก่อนนะพี่ไล่ดูคอมเมนต์ก่อนน้องรอสบอกว่าพี่จุ๋มมีความคิดเห็นยังไงกับคนอายุ36ที่ยังอยากสมัครสจ๊วตกาตาร์ครับน้องรอสยังอยู่ไหมน้องรอสถ้าอยู่บอกพี่จุ๋มหน่อยนะพี่จุ๋มคิดว่าอายุไม่เกี่ยวเลยค่ะสำหรับตัวพี่จุ๋มนะพี่จุ๋มไม่เคยเชื่อในเรื่องของความแก่ความเด็กความสูงความต่ำความอะไรที่เป็นสถานะภายนอกพี่จุ๋มไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะคะโดยส่วนตัวพี่จุ๋มบอกก่อนแล้วถามว่ามีสิทธิ์ติดปีกไหมมีเพราะว่าลูกศิษย์ติดปีกตอน35เนี่ยมีจริงๆนะคะมีจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องกลับไปถามตัวเองมากกว่าว่าเราอยากเป็นสจ๊วตณอายุตอนเนี้ยทำไมถึงต้องเป็นตอนนี้ทำไมถึงต้องเป็นกาตาร์ทำไมถึงไม่ทำไวกว่านี้ซึ่งถามว่าคำตอบต่อสิ่งเหล่านี้ค่ะพี่จุ๋มมองว่ามันไม่ผิดเลยแต่เพียงแต่ว่าเราแค่ต้องชัดเจนกับตัวเองมากๆค่ะว่าทำไมโอเคไหมถ้าเรามีความชัดเจนมากพอเนี่ยสายการบินเขาก็ไม่มองอยู่แล้วค่ะไม่เกี่ยวอยู่แล้วว่าคุณจะมาเพื่อที่เหตุผลอะไรหรือคุณจะมาตอนที่คุณอายุเท่าไหร่แต่ถ้าคุณมีความชัดเจนคุณมี personality ที่สายการบินเราต้องการคุณมีภาพลักษณ์คุณมีความเขาเรียกอะไรตัวตนที่สายการบินเราต้องการเนี่ยไหวเนาะถูกไหมเพราะฉะนั้นสำหรับตัวพี่จุ๋มเรื่องอายุ40ก็ยังบินได้เอาจริงๆ40ก็ยังบินได้คนที่41ไปเข้าบินกาตาร์สมัยนั้นที่พี่จุ๋มเคยจอยเขาก็มีนะคะพวกแบบเพื่อนลูกเรือชาติอื่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยพี่จุ๋มไม่ได้มองว่าเรื่องนี้จะเป็นอุปสรรคเลยนะคะถ้ายังอยู่นะขอโทษด้วยนะคะถ้าตอบช้าขออภัยนะพี่จะตอบ700ปีแสงตอบใครช้าขออภัยนะคะแต่พี่จะค่อยๆไล่คอมเมนต์ไปนะพี่จะค่อยๆไล่ไปนะคะคิดถึงบ้านไปอยู่กาตาร์ได้ไหมครับน้องเอสเปรสโซ่40คิดถึงบ้านไปอยู่กาตาร์ได้ไหมครับได้สิเราก็แค่ต้อง manage เวลากลับบ้านดีๆแค่นั้นเองเป็นคนคิดถึงบ้านเป็นคนโฮมซิกแต่ไปอยู่กาตาร์ได้ไหมพี่จุ๋มว่าได้นะถ้าเราไปถ้าเราไปโดยที่เรารู้เป้าหมายว่าเป้าหมายของเรามันคือการทำงานมันคือการ achieve goal บางอย่างมันก็ต้องไปอยู่ได้สิพี่จุ๋มเชื่อว่าไปอยู่ได้เพียงแต่ว่าเราต้อง manage ตัวเองดีๆค่ะเราอาจจะต้อง manage เวลาบินเยอะๆเราก็ต้องหาเวลาในการ connect กับคนที่บ้านในการโทรหาบ่อยๆหรือว่าพอ day off เราก็กลับมาบ้านพี่มองว่าissue พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เราสามารถจัดการได้โอเคไหมอันนี้ตอบคำถามน้อง Espresso 40นะคะน้องเกี่ยวเกตเนาะน้องฟลฟฟี่บอกขอบคุณมากๆนะคะตอบละเอียดมากเลยเป็นประโยชน์มากๆทำให้เห็นภาพยินดีมากค่ะน้องฟลฟฟี่ยินดีนะคะแนะนำเลยค่ะ
EA English Aviation e-book เล่มเนี้ยของพี่ดีมากดีมากดีมากในแง่ที่ว่าให้หนูเตรียมตัวได้ดีมากมีน้องจะไป EVA เหมือนกันเขามาบอกพี่เขาบอกเขาเพิ่งติดเหมือนกันแล้วเขาเอาหนังสือพี่ไปด้วยไม่รู้แบตช์เดียวกันกับเราหรือเปล่านะหรือว่าเป็นเธอที่แบบที่แบบส่งเมสเสจมาหาพี่ ใช่ไหมใช่หนูหรือเดี๋ยวไม่ใช่ว่าเพราะว่าพี่มีน้องเพิ่งส่งอะไรนะข้อความมาหาพี่เหมือนกันเพราะว่าน้องก็เพิ่งติด EVA ไปแล้วก็เพิ่งจะอะไรนะมาเอาอีบุ๊กของพี่ไปด้วยเหมือนแบบไปพกติดตัว เหมือนไปดูแบบไปเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยได้รู้คำศัพท์นิดๆหน่อยๆเอาไว้เตรียมให้มันแบบอยู่แบ็กกราวด์เบื้องหลังเวลาไปเทรนก็จะแบบเขาเรียกอะไรนะก็จะคุ้นชินโอเคคำนี้แบบได้ยินมาแล้วอันนี้ก็จะช่วยค่ะให้มันง่ายขึ้นแต่อย่าไปเครียดนะอย่าไปเครียดมากน้องมัชชาบอกเกตพี่จุ๋มขออนุญาตเรียกน้องมัชชานะคะน้องแนนถามว่ากาตาร์จะมารับสนามกรุงเทพอีกเมื่อไหร่คะพี่จุ๋มไม่รู้เลยค่ะลูกไม่รู้จริงๆเลยค่ะสนามไหนจะมาเปิดอะไรยังไงนะคะปกติสายการบินเขาเวลาจะประกาศทีอะค่ะเขาประกาศปุ๊บเขามาเลยประกาศปุ๊บแล้วก็มาเลยค่ะจะไม่ชอบให้เราได้ตั้งตัวกันโอเคไหมพี่จุ๋มเป็น Experter จริงนะแต่ว่าไม่ได้เป็น HR ไงปัญหาไม่รู้จริงๆลูกไม่รู้จริงๆแนะนำให้เตรียมตัวล่วงหน้าค่ะพี่จุ๋มบอกเสมอนะคนที่จะเข้ามาสมัครงานกับสายการบินนะคะหรือจะเข้ามาเดินทางของสายอาชีพเนี้ยมันไม่ใช่การเปลี่ยนชีวิตอยู่แบบโอเวอร์ไนท์นะไม่ใช่นะคะคนทุกคนที่ติดปีกอะคือคนที่ผ่านการอบรมผ่านการพัฒนาตัวเองผ่านการฝึกฝนในสิ่งรอบด้านนะถึงแม้พี่จุ๋มจะไม่เคยเรียนคอร์สแอร์หรือโรงเรียนแอร์ตอนก่อนที่พี่จุ๋มจะติดปีกนะแต่พี่จุ๋มผ่านการแบบพัฒนาตัวเองผ่านการฝึกฝนตัวเองผ่านการที่แบบเอาชีวิตรอดผ่านการที่แบบไปอยู่ต่างประเทศคนเดียวไปโรงเรียนหรือไปแบบไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันผ่านการเตรียมตัวมาในระดับหนึ่งก่อนที่เราจะติดปีกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่จุ๋มนะพี่จุ๋มจะเปลี่ยนคำถามใหม่ค่ะสำหรับคนที่มักจะถามว่าสายการบินจะเปิดเมื่อไหร่คะอะไรอย่างเงี้ยพี่จุ๋มลองปรับนะอันนี้ลองปรับนะคะเพราะพี่จุ๋มเห็นหลายๆคนน่ะค่อนข้างติดหล่มในเรื่องนี้นะคะลองปรับดูว่าอาจจะถามว่าถ้าสายการบินมาเปิดวันพรุ่งนี้วันนี้ฉันพร้อมหรือยังเราต้องถามตัวเองแบบนี้ก่อนค่ะและสิ่งนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบว่ะงั้นก็ต้องพัฒนาไปเรื่อยๆและเชื่อไหมน้องที่มาติดตามพี่จุ๋มเขาติดปีกเพราะว่าเป็นแบบนี้เลยค่ะเขาเรียกอะไรนะเขาเหมือนเริ่มต้นอย่างน้องมอสเนี่ยพี่จุ๋มก็เล่าให้ฟังแบบล่าสุดเนาะที่ไลฟ์ล่าสุดเลยที่เขาติดแอร์อาราเบียค่ะเขาลงสมัครเขาลงสนามเนี่ยแบบส่งไปที่ไหนก็ไม่ได้อินไว้มาเลยค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบพัฒนาตัวเองตลอดดูคลิปพี่จุ๋มดูไลฟ์ฟรีเลยนะน้องไม่ได้เข้ามาเรียนกับพี่จุ๋มส่วนตัวด้วยนะน้องดูผ่านTikTok YouTubeอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็พอถึงเวลาแอร์อาราเบียมา walk in เป็นสายการบินที่เปิด walk in แล้วเขาไปค่ะเขาติดปีกครั้งนั้นเลยค่ะครั้งแรกที่เขาไปแล้วติดเลยพูดแล้วขนลุกมันเป็นผลของการที่พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าสายการบินไหนเปิดเมื่อไหร่หรืออะไรแต่ว่าเขาจะมองหาโอกาสในแง่ที่ว่าอันไหนเปิดแล้วเราลงอันไหนเปิดแล้วเราลงมันจะเป็นลักษณะนี้ค่ะลูกอันนี้ขออนุญาตนะตอบอาจจะแบบถ้าไม่ถูกใจก็ขอโทษด้วยนะแต่ว่าพี่ด้วยความสัตย์จริงแล้วกันเนาะว่าถ้าที่พี่เห็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่เห็นน้องๆหลายคนเป็นแบบนี้กันเยอะเลยแต่เข้าใจนะบางคนก็อาจจะแบบอยากจะรู้เพราะว่าจะได้เตรียมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่บอกเลยว่าการเตรียมตัวเองอะค่ะอย่าไปรู้เลยว่ามันจะมาเมื่อไหร่ให้เตรียมไปก่อนแล้วก็กำไรมันจะอยู่ที่เราโอเคไหมเตรียมไปก่อนแล้วก็ฝึกตัวเองไปค่ะถึงเวลาโอกาสมาเราจะได้พร้อมที่คว้าโอกาสนั้นแล้วพี่จุ๋มเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอันนี้ขอแบบแชร์อันนี้นะไม่ถึงอาจจะตอบคำถามว่าพี่ไม่รู้จริงๆว่ากระทำมาเมื่อไหร่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่พี่สอนน้องๆมาตลอดเลยว่า
ไม่ต้องรู้หรอกเราพัฒนาตัวเองไปเดี๋ยวกาตาเดี๋ยวมันมากระโจนลงเลยเดี๋ยวมากระโจนลงเลยค่ะหน้าที่เรามีแค่นั้นโอเคไหมน้องแนนโอ้ยโอเคไหมน้องแนนอย่าว่าพี่จุ๋มนะคนอื่นเก็ตไหมคนอื่นเก็ตถ้าเก็ตเรื่องนี้เอากดเลข 3ให้พี่จุ๋มหน่อยพี่จะได้รู้ถ้าเก็ตสิ่งที่พี่จุ๋มพูดนะคะพิมพ์กดเลข 3ให้พี่จุ๋มหน่อยนะน่ารักมากแต่มีพี่จุ๋มก็เห็นค่ะอันนี้จะมาอีกเมื่อไหร่คะมาอีกเมื่อไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันไม่เราบางครั้งเราไม่รู้ก็ดีนะจะได้ไม่เครียดนะคะแต่ฝึกตัวเองไปเรื่อยๆอันเนี้ยมันจะเป็นไวบ์ที่ดีมากๆเฮ้ยพี่ตอบยาวพี่ขอโทษนะพี่ตอบยาวมากอ่ะไหนมีใครถามอะไรมาอีกน้องรอสบอกขอบคุณนะครับมีกำลังใจมากๆเลยผมกังวลตลอดเวลาเลยเรื่องอายุไม่เกี่ยวเลยค่ะน้องรอสเนาะไม่เกี่ยวเลยเราแบบฟิตตัวเองพัฒนานะคะทำให้ตัวเองแบบทำให้สายการบินเห็นให้ได้อะว่าเราแบบ36แล้วไงอะ36แล้วทำไมอะเป็นลูกเรือไม่ได้เหรอพี่อะจะชอบคิดแบบเนี้ยตลอดเลยอะทุกวันเนี้ยพี่ทุกคนพี่ไม่อยากจะบอกว่าเดือนหน้าพี่จะ44แล้วเนาะพี่ขอเดือนหน้าพี่จะ44แล้วก็พี่อะยังมีฟีลแบบเนี้ยมาทำคอนเทนต์มาทำ YouTube มาทำ TikTok อะซึ่งพี่อะตลกขำตัวเองมากเลยมันเนี่ยแล้วพี่ก็จะคิดแล้วพี่ก็จะซึ่งบางคนเขาก็อาจจะคิดว่าทำ TikTok ทำ YouTube อาจจะเป็นแบบของเด็กๆหรือของอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พี่อะเป็นคนที่แบบก็ so what ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายของการทำเรารู้ว่าเราทำเพื่ออะไรมันก็ไม่เห็นเกี่ยวเลยถูกไหมถ้าพี่คิดกังวลว่าเฮ้ยงั้นจะ44แล้วมึงแก่ขนาดนี้แล้วยังจะมานั่งทำ YouTube ตัดคลิปอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้พี่คงไม่ได้มาสอนน้องๆพี่คงไม่ได้แบบมาเปิด TikTok อะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเป็นอินไซต์เป็นข้อมูลส่วนตัวแชร์ให้ฟังน้องรอสเชื่อพี่ไม่ต้องคิดเยอะอายุไม่เกี่ยวอยากทำอะไรทำเลยค่ะยิ่งอายุจะเยอะขึ้นเดี๋ยวเราจะโอกาสมันก็จะแบบเขาเรียกอะไรนะณตอนนี้เรายังแบบมีกำลังอยู่หรือทำอะไรได้เราแสดงศักยภาพของเราให้เต็มที่เลยน้องเอสเปรสโซ่40บอกอยากติดปีกอยากติดบางกอกกับการบินไทยครับไปเลยลูกอยากติดตั้งเป้าพัฒนาตัวเองค่ะหน้าที่มีแค่นี้เลยตั้งเป้าพัฒนาตัวเองจะติดเมื่อไหร่จะมีอันนี้เขาเรียกอะไรนะจะติดเมื่อไหร่จะทำให้ได้ภายในเมื่อไหร่แล้วพัฒนาตัวเองค่ะแล้วไม่หยุดแล้วก็ลงสนามโอเคไหมลูกอย่าให้ความอยากมันเก็บไว้อยู่ในใจโอเคไหมลูกลงไปเลยได้ไม่ได้นะลงไปก่อนทำไปก่อนค่ะเดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะเก็ตแล้วเราก็จะได้เองอันนี้พี่เชื่อมั่นในเรื่องนี้ตลอดเลยน้องกิฟต์นภัสนะคะบอกว่ามีรอยแผลเป็นที่หลังเท้ากับอะไรนะคะกับขาเขาซีเรียสไหมคะหลังเท้าเดี๋ยวนะหลังเท้ากับขาไม่ค่ะไม่ซีเรียสเพราะว่าหลังเท้าคือ1เราต้องใส่รองเท้ายังไงเวลาเราใส่ยูนิฟอร์มใส่รองเท้ามันไม่เห็นอยู่แล้วก็เขาเรียกอะไรนะเราต้องใส่ถุงน่องด้วยค่ะทุกสายการบินเนี่ยเราจะต้องใส่ถุงน่องไปบินแล้วพี่จุ๋มแนะนำว่าถ้าใครที่มีรอยแผลเป็นที่ขานะให้ใส่ถุงน่องที่มันหนาที่มันเป็นแนวแบบ medical stocking อะค่ะที่มันจะแบบหนามากเลยอะบางครั้งเหมือนแบบรัดติ้วเราเลยอะแต่ว่าถุงน่องลักษณะนั้นอะดีเพราะว่ามันจะทำให้ขาเราเนียนแต่แค่เลือกสีอันนี้สำคัญมากนะคะเลือกสีถุงน่องให้เข้ากับผิวหนังให้มากที่สุดอย่าให้มันโดดลอยออกมาแต่พี่จุ๋มบอกเลยว่าบางสายการบินเขาอาจจะให้เราแบบถอดถุงน่องเพื่อที่เขาจะดูผิวจริงแต่ก็ไม่ต้องกังวลค่ะเพราะถ้าเราไม่กลัวว่าสิ่งนี้มันจะกระทบกับการทำงานของเรากรรมการเขาก็ไม่กลัวค่ะมันอยู่ที่ mindset ของเรา
โอเคไหมสำหรับพี่จุ๋มเนี่ยเรื่องแผลเป็นไม่เคยมีปัญหาในการทำงานแต่ว่าถ้ามันเป็นแผลเป็นบนหน้าถ้ามันเป็นแผลเป็นแบบใหญ่มากตรงมือที่แบบมันเป็นนูนขึ้นมาจริงๆแล้วที่มันแบบรักษาอันนั้นไม่ได้จริงๆแบบนั้นนะลักษณะนั้นนะมันจะกระทบต่อภาพลักษณ์อันนั้นนะต้องยอมรับค่ะว่าแผลเป็นมันไม่ได้จริงๆแต่ถ้าที่ขาที่เท้าอ่ะมันใส่ถุงน่องไปบินแหละไม่เห็นแหละแค่ปิดคอนซีลเลอร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยใส่ถุงน่องทับจบแล้วค่ะปัญหาเนาะใครเก็ตเรื่องแผลเป็นนะคะกดเบอร์7ให้พี่จุ๋มนะใครเก็ตเรื่องแผลเป็นกดเบอร์7นะคะน้องมัชชะบอกเก็ตมากๆค่ะพี่จุ๋มแล้วเขาสุ่มให้เราใช่ไหมคะว่าควรจะเป็น350หรือ380ใช่แล้วค่ะสมัยพี่จุ๋มสมัยนู่นนะคะเขาแหมพูดแล้วไม่อยากจะเข้าข้างตัวเองเลยอะไม่รู้คือที่ได้ยินคือเขาจะเรียกเด็กเด็ก380ว่า elite crew แต่ถ้าเราไปพูดแบบนี้กับเด็ก350เดี๋ยวเขาจะน้อยใจว่าทำไมเขาถึงไม่ได้ title elite crew เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย380เนี่ยอันนี้พี่จุ๋มเล่าแบบสมัยนู้นเลยนะคะพี่เป็นรุ่นแรกที่กาตาร์แอร์เวย์เขาเอา380มาแล้วพี่เป็นลูกเรือรุ่นแรกเอาอย่างนั้นดีกว่าเอาอย่างนี้คือกาตาร์แอร์เวย์เพิ่งเอา380มาตอนสมัยที่พี่จุ๋มน่าจะบินกับสายการบินประมาณได้แบบ3 ปี 4 ปีแล้วล่ะประมาณนั้นน่ะแล้วพี่จุ๋มเป็นลูกเรือพรีเมียมแล้วสมัยนั้นน่ะแล้วก็พี่เป็นลูกศิษย์ไม่ใช่ลูกศิษย์ลูกเรือรุ่นแรกเลยคือเครื่อง380ลำแรกมาคือพี่บินเครื่องนั้นของ Qatar Airways ถูกไหมแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เรียกเด็ก380ว่า elite crew เพราะเขาเลือกจาก performance เขาเลือกจากสิ่งที่เราสะสมสิ่งที่เราแบบคะแนนนะคะคะแนนในแต่ละรอบอะที่เราแบบสะสมมาซึ่งสมัยนั้นน่ะเทรนเนอร์เขาบอกว่าทำไมเขาเรียก elite crew เพราะว่า380เป็นเครื่องที่ยากมากแล้วยังไม่มีลูกเรือชุดไหนเคยบินเพราะฉะนั้นเขาเลยเหมือนยกกลุ่มเนี้ยค่ะเป็นกลุ่มแรกแล้วก็ให้กลุ่มที่แบบมี experience มี performance ที่ดีอ่ะให้เข้าไปทำ380แต่พี่จุ๋มคิดว่าสมัยนี้เขาน่าจะพี่ไม่รู้ว่าเขายังใช้กฎนี้อยู่ไหมนะดูแบบ performance ด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็มีประสบการณ์มาแล้วเนาะแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวถ้าพูดแล้วก็คนที่บิน380เขาก็จะน้อยใจว่าฉันไม่เก่งเหรออะไรเงี้ยมันไม่ใช่แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คอมพานีเขานะตอนนั้นนะคะเขาให้ไททอลมาเป็นแบบนี้มันเกี่ยวกับ performance แต่ว่าก็นั่นแหละสมัยนี้ไม่รู้คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวละเพราะว่า380นี่อยู่กับ Qatar Airways มานานมากๆแล้วเนาะประมาณนี้พูดเดี๋ยวเขาก็จะแบบกลัวหมั่นไส้แต่ก็แบบแต่เราเป็นเด็กอีลิทนะคะอย่างเงี้ยแต่พี่จุ๋มสมัยอยู่นั่นก็แหมอีลิทครูก็ถูกแซวตลอดแต่ว่าไม่ได้เวลาเราอยู่ในสายการบินเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะมันเป็นแบบขำๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็ก380ไฟล์เละจริงๆคือไฟล์ยากมากเพราะว่าเครื่องบินมี2ชั้นทำไฟล์ทีเด็ก380ไม่มีใครอยากเป็นบอกเลยไม่มีใครอยากเป็นเลยเราก็เลยเหมือนได้รับรางวัลในอีกนัยยะหนึ่งกูก็ได้รับการลงโทษในเวลาเดียวกันก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงขอเมาส์ไม่อาจจะไม่เกี่ยวกับคำถามแต่ว่าเมาส์ให้ฟัง เมาส์ให้ฟังไม่ค่อยเกี่ยวกับคำถามพี่จุ๋มเมาให้ฟังเด้ออย่านี่นะแต่สมัยนี้ไม่น่าจะเกี่ยวแล้วจริงๆน้องรอสบอกผมเดาว่า QR จะมากุมภาปีหน้าชั่วเดานะคะเดาเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะพี่จุ๋มก็เมาพี่จุ๋มเมาไปเรื่อยนะทุกคนบางครั้งฟังหูไว้หูไม่เราก็เรื่องจริงนั่นแหละแต่บางครั้งก็ใส่ความรู้สึกเราไปบ้างน้องแนนบอกขอบคุณมากเลยค่ะเป็นประโยชน์กับหนูมากเลยขอบคุณนะคะน้องแนนที่ขอบคุณที่เข้าใจพี่จุ๋มขอบคุณที่เข้าใจนะคะ
พี่จะพยายามแบบสอนในสิ่งที่มันเวิร์กสำหรับพี่น้อง extra short for matcha ถามว่าอยากฟังตอนเขา brief กันก่อนบินค่ะต้องทำอะไรกันบ้างคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆโหวตบ้างอยากฟังหัวข้อนี้กันไหมก่อนที่พี่จะตอบคำถามของน้องมัชชาเพราะว่ามันจะยาวใครอยากฟังนะอยากฟังหัวข้อที่น้องมัชชาพี่จุ๋มขออนุญาตนะคะเรียกน้องมัชชานะอยากฟังตอนบรีฟกันก่อนบินไหมว่าทำอะไรกันบ้างจริงๆพี่จุ๋มก็เคยพูดไปไลฟ์บ้างละค่ะแต่ว่าถ้าใครอยากฟังเอากดเลขอะไรมาดีใครอยากฟังกดเลข9เนาะใครอยากฟังกดเลข9ใครขอข้ามใครขอผ่านนะคะกดเลข0ใครขอผ่านกดเลข0ใครอยากฟังกด9เดี๋ยวเล่าให้ฟังเกตเนาะเบอร์7นะคะน้องกิฟเกตทุกคนแล้วก็ทุกคนก็เกตเลข3กันด้วยขอบคุณมากๆนะคะน่ารักน้องเอมี่หรือเปล่าคะถ้าพี่จุ๋มเรียกชื่อผิดพี่ขอโทษนะพี่เรียกชื่อแรกนี่แล้วกันน้องเอมี่บอกว่าสวัสดีค่ะอยากสอบถามว่าคาเท่อินไว้ส่วนใหญ่คนได้โทรอีกเกิน800เลยใช่ไหมคะอันนี้พี่จุ๋มได้ยินมาเหมือนกันนะน้องเอมี่อันนี้เคยได้ยินมาแต่ว่ามันไม่ได้ออกมาเป็นกฎของสายการบินขนาดนั้นน่ะคือเอาจริงๆคือพี่ก็คิดว่าถ้ามองในลักษณะของสายการบินเขาก็คงคิดว่าถ้าเขาตั้งมาตรฐานไว้แต่ถ้าสมมุติว่ามีผู้สมัครมาก่อนโดยที่ไม่เห็นหน้าคะแนนโทอีกที่สูงก็จะช่วยได้จริงๆเขาก็จะคิดไปก่อนนะคะว่ามีความสามารถในภาษาอังกฤษแบบสูงแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็มีส่วนนะพี่ก็เคยได้ยินมาแต่ว่ามันไม่ได้เป็นกฎของสายการบินออกมาแบบเป๊ะๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าในแง่ของสายการบินถ้าพี่สมัครพี่ก็คงเห็นว่ามันก็มี potential ในการที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ดีกว่าแต่พี่บอกเลยนะว่าคะแนนโทอีกเอาจริงๆถึงเวลาหน้างานไม่ได้เป็นตัววัดเลยอันนี้พี่บอกตรงๆไม่ได้เป็นตัววัดเลยสำหรับคนทำงานจริงนะถ้าอย่างพี่อย่างเงี้ยพี่ทำงานปุ๊บมันไม่เกี่ยวเลยจริงๆกับคะแนนโทอีกไม่เกี่ยวว่าแบบเป๊ะหรือไม่เป๊ะมันเกี่ยวที่ความสามารถในการทำงานในการดีลกับคนในการแบบทำทุกอย่างตาม process ตาม standard ให้มันแบบเสร็จสมบูรณ์ให้สายการบินแบบวางใจกับเราได้มั่นใจกับเราได้อะไรอย่างเงี้ยคือพี่มองในฐานะคนทำงานจริงพวกเนี้ยเกี่ยวแต่ว่าในเบื้องต้นที่เขาคัดไปอินไว้พี่ว่าเขาก็น่าจะคิดแบบเนี้ยไปก่อนเอาแบบคะแนนสูงไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละสรุปแล้วได้ยินมาเหมือนกันแต่ไม่ได้คอนเฟิร์มจากกฎสายการบินค่ะน้องเอสเปรสโซ่40บอกพี่จุ๋มมีอะไรจะบอกเด็กปี4ที่อยากสมัครลูกเรือไหมครับมีอะไรอยากให้เตรียมไว้เลยตอนนี้ก่อนจบไหมน้อง40เตรียมถ้าอย่างแรกเลยก็เตรียมภาษาก่อนเลยค่ะภาษาเนี่ยเพื่อการสนทนาไปเลยสนทนาภาษาอังกฤษให้คล่องไปเลยค่ะแล้วก็เตรียมในเรื่องของบุคลิกในเรื่องของบุคลิกภาพอะไรอย่างเงี้ยการยืนการนั่งการเดินการพูดจาการสื่อสารความมั่นใจจากภายในอะไรพวกนี้ค่ะเกี่ยวทั้งหมดเลยนะคะเรื่องของทักษะการทำงานกับคนอันเนี้ยเตรียมไว้เลยถ้าเราอยู่ปี4ตอนนี้ทำกิจกรรมวอลันเทียฝึกงานอะไรที่แบบได้เจอคนเยอะๆอันนี้มันก็จะช่วยนะคะมันก็จะช่วยพยายามเอาตัวเองแบบออกไปได้เจอให้ได้เจอกับประสบการณ์ให้ได้เจอกับความท้าทายมากๆทำอะไรที่มันยากๆแล้วจะดีสรุปน้องฟัฟฟี่9อยากฟังนะคะอยากฟังเรื่อง brief โอเคอยากฟังเรื่อง brief นะน้องนิดบอกเทรนไทยเวทเจ็ตที่ผ่านมาที่พี่คืออะไรคะลูกน้องนิดค่ะพี่จุ๋มไม่เข้าใจค่ะน้องคิตตี้9นะอยากฟังเรื่องของ briefing นะคะน้องเอมมี่ขอบคุณมากค่ะยินดีใครอยากฟังเรื่อง briefing ไหนกดเลข9มาให้พี่จุ๋มอีกรอบนึงสิใครอยากฟังเรื่อง briefing ขอกดเลข9มาให้พี่จุ๋มอีก1 รอบไม่ได้ขอแชร์เลยขอแชร์ให้ด้วยขอแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาด้วยขอแชร์แล้วกด9มาแล้วเดี๋ยวเล่าเรื่อง briefing ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง
เราเจออะไรบ้างในห้อง briefing แชร์ให้พี่จุ๋มก่อนนะแชร์ให้พี่จุ๋มแล้วก็กด9มาอีก1รอบ briefing นี่เป็นเรื่องที่เราต้องเจอแบบทุกไฟลท์จริงๆต้องทำแบบทุกเซกเตอร์เลยนะทุกเซกเตอร์มันไม่ใช่แค่เวลาเราเรียกเซกเตอร์เนี่ยเราจะเรียกกันอย่างสมมติว่าเราอยู่โดฮาใช่ไหมแล้วเราบินไปลอนดอนอันเนี้ยคือ1เซกเตอร์นะ1เซกเตอร์1ขาเดียวเนี่ยคือ1เซกเตอร์การทำ briefing เราต้องทำ every sector ก็คือแปลว่าโดฮาไปลอนดอนก็ต้องทำ briefing จากลอนดอนจะกลับมาที่โดฮาก็ต้องทำอีก1 briefing เพราะฉะนั้น briefing เป็นสิ่งที่เราต้องได้เจอตลอดเวลาเป็นชีวิตของเรานะเป็นชีวิตของเรา9ลองคิตตี้9นะคะอยากคนอื่นลูกยังอยู่ไหมเนี่ยเจ้าของคำถามไม่อยู่แล้วมั้งยังอยู่ไหมbriefing เรื่อง briefing อยู่นะโอเคอยู่ลูกมา พี่ก็ต้องเช็คก่อนสรุปนะคะเมื่อกี้สรุป briefing เนี่ยต้องเจอ every sector เราจะเจออะไรบ้างนะคะในช่วง briefing อย่างแรกเลยเนี่ยเราเรียกกันว่าice break the ice กันก่อนค่ะเราจะเป็นการแบบทำความรู้จักอะไรอย่างเงี้ยเข้าไปในห้องนะคะลักษณะบรรยากาศของห้อง brief เนี่ยมันจะคล้ายๆแบบห้องประชุมอันนี้คือถ้าเรา brief ใน QR ในเขาเรียกอะไรนะ operation center นะคือหมายความว่า brief ตอนที่เราก่อนที่จะออกจากเบสอะเราก็จะมีห้องไว้เลยนะคะเขาจะมีห้องแบบ brief 1 2 3 4 5อะไรเงี้ยไปจนถึงแบบห้อง30 40อะไรอย่างเงี้ยภายในห้องอ่ะมันจะลักษณะแบบเป็นห้องประชุมจะมีโต๊ะนั่งโต๊ะเรียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีโต๊ะตรงกลางให้ซูเปอร์วิเซอร์นะคะซูเปอร์วิเซอร์ก็นั่งนะคะไฟนั้นมีซูเปอร์วิเซอร์กี่คนเขาก็จะนั่งโต๊ะตรงนั้นนะคะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นโต๊ะแบบครึ่งวงกลมนะคะลูกเรือก็จะนั่งเป็นแบบครึ่งวงกลมคุยเรื่องอะไรบ้างส่วนใหญ่เนี่ยก็เริ่มต้นเนี่ยเราจะทำความรู้จักกันนะคะส่วนใหญ่เลยเพราะว่าการที่เราไปบินแต่ละไฟล์มันเราจะไม่รู้จักคนบินนะคะเพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะอันนี้โดยเฉพาะสายการบินของทางฝั่งสายต่างประเทศเนี่ยเพราะว่าลูกเรือมันเยอะมากๆเราก็จะเนี่ยค่ะทำความรู้จักกันself introduction สั้นๆนะคะหลังจากนั้นก็จะมาคุยกันเรื่องของ flight info ค่ะ flight info เนี่ยflight info ก็จะเป็นอย่างเช่นวันนี้เราทำไฟล์อะไรเราไปไหนนะคะเรา departure กี่โมงเราland กี่โมงนะคะเราใช้เครื่องไหนบินอะไรอย่างเงี้ยเรามีผู้โดยสาร specific อะไรบ้างนะคะแบบมีผู้โดยสารกี่คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือพิเศษเนี่ยมีไหมมีกี่คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีอะไรอีกเยอะมากนะดีเทลของ briefingมีในเรื่องของเซอร์วิสที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเรา departure เช้าเราก็อาจจะได้ทำแบบ breakfast อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เลยนะคะแล้วแต่เลยว่าไฟล์นั้นของเราเนี่ยเขาระบุมาว่าเราต้องทำเซอร์วิสอะไรเนาะอันนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นแล้วก็มีอะไรอีกที่ต้องคุยแล้วก็มีคุยมีเทสในเรื่องของ safety กับ first aid procedure ด้วยค่ะมันก็จะเป็นเทสเล็กๆอย่างหัวหน้าเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าสมมติว่าวันนี้เราบินเครื่องสมมติวันนี้พี่จุ๋มไปบินเครื่อง380สมมตินะคะแล้วพี่จุ๋มเป็นตอนนี้พี่จุ๋มเป็นในฐานะลูกเรือก่อนเนาะหัวหน้าเขาก็จะถามเขาก็จะยิงคำถามเราอะไรอย่างเงี้ยแบบสุ่มๆที่เราเทรนมาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ aircraft เราไป380เนี่ยเป็นประตูชนิดไหนอย่างเงี้ยเป็นประตูชนิดไหนอย่างเงี้ยหรือบางคนก็อาจจะโดนยิงคำถามไหนบอกซีเควนซ์ของการเปิดประตูฉุกเฉินซี on ground สมมติว่าเครื่องเราต้องไป emergency landing on ground เราจะเปิดประตูยังไงไหนลองบอกมาซิมีซีเควนซ์ยังไง1 2 3 4 5อย่างเงี้ยค่ะหรือเรื่องของ first aid ก็เขาก็อาจจะโยนคำถามค่ะถามมาว่าถ้าเกิดผู้โดยสารมาหาเธอแล้ว
แล้วเขาบ่นว่าเขาอยู่ๆเขาก็หายใจไม่ออกเขาเจ็บหน้าอกจังเลยเธอมีวิธีการที่จะดีลกับผู้โดยสารยังไงซึ่งจริงๆพาร์ทเนี้ยใน briefing อะค่ะมันจะคล้ายๆกับคำถามใน role play ที่กรรมการชอบถามเราแต่ความลึกของคำถามอะค่ะมันมีมากกว่าโอเคไหมเพราะว่าแต่ว่าเราอะถูกเทรนมาแล้วไงเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้นะคะมันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ถ้าเราตอบคำถามส่วน safety กับ first aid ผิด3ข้อถูก offload ค่อนข้าง serious เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราต้องรู้ก่อนที่เราจะไปบินโอเคไหมคะเพราะฉะนั้นอะเรื่องดีเทลเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเยอะนะคะแล้วก็แล้วแต่ว่าเขาจะยิงคำถามไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็ในเรื่องของ test safety กับ first aid knowledge นะคะแล้วก็มีพาร์ทแต่ว่าอันนี้พี่จุ๋มก็บอกก่อนนะว่าด้วยความที่ QR คือ Qatar Airways นะคะคือเขาค่อนข้างเข้มงวดในเรื่องของ safety กับ first aid ด้วยนะคือพี่ก็เลยมองว่าเขาก็เลยเข้มงวดในตอนที่ให้ลูกเรือ brief กันนะคะแต่ว่ามันไม่ได้จะเป็นแบบนี้ทุกสายการบินนะบางสายการบินอ่ะพี่ก็เห็นว่าเขาไม่อาจจะไม่ brief เรื่องนี้เลยด้วยซ้ำเขาก็อาจจะ brief เฉพาะเรื่องของผู้โดยสารเรื่องของ service อย่างเงี้ยค่ะมันแล้วแต่เลยว่าแต่ละสายการบินอ่ะเขามีกฎตรงนั้นนะคะที่ใน brief อ่ะเราจะต้องพูดอะไรยังไงบ้างอันนี้พี่จุ๋มแชร์ของสายการบินเก่าเพราะว่าเราอยู่ตรงนั้นจริงๆเนาะพี่จุ๋มก็เลยพูดได้นะคะในเรื่องของรายละเอียดแล้วก็มันก็เลยมีแต่ทุกสายเป็นแบบนี้ไหมอาจจะไม่ใช่อย่างนี้นะคะอาจจะตัดตรงนั้นออกหรือตรงนี้อาจจะมีหรือตรงนี้อาจจะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้บอกเป็นข้อมูลไว้ให้นะคะแต่ว่าถามว่ามันดีไหมกับการที่เรารู้เรื่องของ safety กับ first aid ดีมากๆนะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่บนเครื่องนั้นแล้วก็เราเป็นคนที่จะต้องดูแลตัวเราด้วยแล้วก็ผู้โดยสารคนอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยสำคัญนะคร่าวๆมีเรื่องอะไรอีกอ่ะน่าจะมีเรื่องมีความคาดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิสคัสกันเรื่องความคาดหวังเธอคาดหวังอะไรกับไฟนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่พี่จุ๋มอะอยากฟังสมัยที่พี่จุ๋ม conduct brief ไหมเดี๋ยวก็จะไปเล่าเนี่ยเล่าเพลินเลยเธอพวกเธอแบบเงียบยังอยู่กันไว้เนี่ยพวกเธอเก็ตไหมใครฟังพี่จุ๋มอยู่แล้วเก็ตพิมพ์จีให้หน่อยพี่ก็เล่า เล่าเพลินเลยพวกเธอก็ฟังเพลินอันไหนใครยังฟังอยู่พิมพ์จีให้พี่จุ๋มมาหน่อยน้องมาชาบอกว่าอยากฆ่าสตาร์เวลาพี่จุ๋มคนดักบรีฟในตอนที่เป็นซูเปอร์วิเซอร์อยากรู้ว่าพี่ทำยังไงน้องมาชาบอกรู้คนอื่นอยากรู้ไหมเดี๋ยวไม่ใช่ว่าพี่เล่าเยอะเกินแล้วใครอยากรู้พิมพ์เลข7ใครอยากรู้พิมพ์เลข7ใครเก็ตพิมพ์จีใครอยากรู้พิมพ์เลข7น้องมัชชาบอกอยากจริงๆอยากรู้จริงๆคนอื่นอยากรู้ด้วยไหมอยากรู้พิมพ์เลข7เดี๋ยวพี่จุ๋มเมาส์สมัยที่ตัวเองเป็นซูเปอร์วิเซอร์ขำได้เรื่องของเรื่องเวลาได้เล่าให้น้องๆฟังมันเขาเรียกว่ามัน bring back my memories มันสนุก มันสนุกอยากฟังเหรอน้องคิตตี้อยากฟังน้อง LP บอกพี่จุ๋มมีคอร์สเรียนภาษาไหมคะคอร์สเรียนภาษายังไม่มีเลยค่ะพี่จุ๋มจะมีเป็นแบบอีบุ๊กเป็น English Aviation อันนั้นเป็นแบบเน้นที่อุตสาหกรรมการบินโดยเฉพาะเลยมีทั้งคำศัพท์แล้วก็มีตัวอย่างประโยคพี่จุ๋มยังมีเป็นอีบุ๊กอยู่ค่ะยังไม่ได้ทำภาษาที่แบบอันนี้เลยอนาคตก็ไม่แน่แต่ตอนนี้คือพี่จุ๋มกำลังมุ่งทำคอร์สอินเทอร์วิวอยู่เพราะว่าตอนนี้คือต้องเร่งปั่นทำคอร์สอินเทอร์วิวให้เสร็จนะคะสรุปฟังนะเดี๋ยวเมาส์
ฟังสรุปน้องมัชชากับน้องคิตตี้จะฟังได้ สมัยที่พี่จุ๋มทำบรีฟนะคะ ตอนที่ตัวเองเป็นซูเปอร์วิเซอร์เนี่ยตอนแรกๆเนี่ยพี่ก็เป็นสายชิลเนาะเรียกว่าเป็นซูเปอร์วิเซอร์สายชิลเลยคือแบบเราใหม่เราก็ต้องแบบต้องอาศัยลูกเรือที่เขา experience กว่าเราถูกไหมพี่ก็จะเป็นสายแบบซอฟต์เนื่องจากเลยพี่ก็เขาเรียกอะไรนะวิ่งตามลูกเรือแบบโดนลูกเรือใช้อ่ะเป็นหัวหน้าแล้วก็ทำบรีฟแบบลูกเรือไม่ค่อยน่านับถือลูกเรือไม่ค่อยนับถือเพราะว่าชิลเกินนะคะแต่ว่าพอหลังๆอะเราน่าจะพอเราเริ่มมีประสบการณ์มากขึ้นแล้วเริ่มรู้ว่าเราการวิธีการบรีฟของเราอะมันค่อนข้างไม่ได้ผลนะคะทำให้ไฟล์แบบไม่ success เนาะพี่จุ๋มก็เลยปรับนะคะการบรีฟของพี่เนี่ยใครนะที่คนที่เขาไม่เคยบินกับพี่จุ๋มเลยนะเขาจะโคตรกลัวเลยอะโคตรกลัวแบบอันนี้คืออันที่พี่จุ๋มปรับแล้วนะเวอร์ชันที่พี่จุ๋มปรับแล้วก็ได้ผลเนี่ยคือพี่จะบรีฟแบบหน้านิ่งจะแบบหน้านิ่งไม่พูดเยอะไม่เขาเรียกอะไรนะไม่เล่นหรือไม่อะไรกับลูกเรือเยอะนะคะพี่จะค่อนข้าง create space จะไม่เหมือนแนวแบบคุยกับน้องๆอย่างนี้ไม่ใช่นะพี่จะแบบเดินเข้ามาแบบเขาเรียกอะไรอะคือพี่เดินมาปุ๊บลูกเรือเห็นพี่แล้วเขาต้องเงียบเลยเขาพูดคือพี่วายพี่เป็นแบบนั้นเลยสมัยที่พี่เป็นซูเปอร์วิเซอร์นะเขาเงียบกันหมดเลยแล้วพี่ก็แต่ว่าใจเราอะเราไม่ได้จะตั้งใจทำให้เขากลัวหรืออะไรนะแต่ว่าคือการเป็นซูเปอร์วิเซอร์อย่างหนึ่งมันจะต้องทำให้คนแบบเคารพนับถือเราโดยที่เรายังไม่ทันได้พูดนะคะซึ่งเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเรื่องภาษากายเนาะภาษากายที่พี่จะสอนในคลาสอะค่ะมันมีผลมากๆเลยภาษากายกับการทำงานลูกเรือค่ะตรงนี้แหละพี่ก็เอามาต่อยอดตอนสมัยที่ตัวเองเป็นซูเปอร์วิเซอร์ด้วยนะคะภาษากายของพี่ก็เดินแบบไอ้นี่เลยเนาะแบบเดินแบบระหงเข้าไปเลยอะหน้าเชิดตาแบบจิกนะคะแล้วก็มองทุกคนพี่มองทุกคนครบสไตล์กันเมาแต่เดี๋ยวหลังเล่าจบอะพี่จะมีเทคนิคบอกให้น้องๆตอนถ้าเราจะเข้าไปเป็นลูกเรือนะแล้วเราเจอซูเปอร์วิเซอร์ลักษณะเนี้ยหรือเจอกรรมการลักษณะเนี้ยมันมีวิธีการที่จะทำงานกับคนลักษณะนี้ได้เพราะพี่บอกเลยว่าถ้าพี่เป็นรีครูเตอร์วันนี้นะพี่เชื่อว่าพี่ต้องเป็นรีครูเตอร์ที่ทัฟอะเพราะว่าพี่ขึ้นชื่อในเรื่องของผ่านยากนึกออกปะแบบมันดีเทลมันเยอะแล้วก็มาตรฐานมันสูงพี่ขึ้นชื่อเรื่องนั้นนะคะทีเนี้ยคนก็จะรู้สึกกลัวแต่พอเราเหมือนเริ่มที่จะพูดเริ่มที่จะพูดเริ่มที่จะแบบเริ่มให้เขาได้สัมผัสเราเพราะยังไงเราก็ต้องแบบเซลฟ์อินโทรดักชันเนาะก็ให้ทุกคนแบบพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็จะเป็นคนพูดในลักษณะที่แบบเปิดให้ทุกคนอะเป็นตัวของตัวเองแล้วก็แสดงความคิดเห็นได้เต็มที่มันขัดมากเลยนะกับรูปลักษณ์ภายนอกอะค่ะซึ่งพี่บอกเลยว่ามันมีผลมากๆกับการทำงานแบบมืออาชีพนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเรื่องเนี้ยลึกพอเราเริ่มพูดอะค่ะแค่ประโยค2ประโยคหรือว่าแค่อันเนี้ยพอเขาเริ่มเห็นสายตาเริ่มเห็นความมันมีพาร์ทที่เรายิ้มด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เริ่มสบายมากขึ้นแล้วพอเวลาสไตล์พี่เนี่ยจะบรีฟในลักษณะแบบในลักษณะแบบให้ทุกคนมีสามารถแสดงความคิดเห็นได้แต่คำถามที่พี่ชอบถามเด็กๆอ่ะพี่มักจะถามลักษณะที่แบบถ้าวันนี้คุณกำลังเข็นคาร์ททำงานอยู่ฟังดีๆนะกำลังเข็นคาร์ทแล้วก็ทำงานอยู่บนเครื่องอยู่ในเครื่องนะแล้วเธอยุ่งมากเลยผู้โดยสารในโซนเธอเนี่ยมันยุ่งมากเลยแต่เธออะกลับไปเห็นว่าเพื่อนของเธออะกินข้าวอยู่ที่แกลลี่แล้วก็จับกลุ่มคุยกันเธอคิดว่าถ้าเธอเป็นคนนั้นเธอจะรู้สึกยังไงนี่คือสไตล์การถามคำถามของพี่ทุกคนคิดตามนะถ้าเราทุกวันนี้เราเป็นลูกเรือของพี่แล้วถ้าพี่ยิงคำถามนี้ทุกคนจะรู้สึกยังไงเชื่อไหม
ทุกคนตอบอ่ะพี่ลองให้พวกเราเดาซิว่าเราอ่ะเป็นลูกเรือแล้วพี่ถามคำถามนี้กับเราอ่ะคำตอบของเราจะเป็นแบบไหนลองพิมพ์มาให้พี่ดูหน่อยถ้าเราเป็นลูกเรือและเราทำงานอยู่ในโซนนั้นคนเดียวเลยแต่หันไปอีกที EL3 กินข้าวและหลังครัวจับกลุ่มคุยกันนู่นนี่นั่นกูนี่แม่งโคตรยุ่งเลยเสิร์ฟนู่นนี่นั่นจะรู้สึกยังไงแล้วฟังดีๆนะพี่มีพอยต์พวกเราจะรู้สึกยังไงใครรู้สึกเฉยๆพิมพ์1ใครรู้สึกมีน้อยใจนิดนึงพิมพ์2มีให้2ช้อยใครรู้สึกเฉยๆพิมพ์1ใครรู้สึกก็มีแอบน้อยใจนิดนึงทำไมเขาไม่ช่วยเราเลยให้พิมพ์2แล้วเดี๋ยวพี่จะเฉลยด้วยว่าคำตอบที่ถูกต้องมันคืออะไรมันคือเรื่องของ mindset เล็กๆทุกคนวันนี้ได้รู้สไตล์พี่ในการทำงานจริงๆมีไหมใครตามพี่ทันบ้างกับคำถามนี้ถ้าคุณเป็นลูกเรืออยู่ทำงานอยู่ในเครื่องในห้องโดยสารคุณยุ่งมากและคุณเหลือบไปเห็นพี่บอกเลยว่าคำถามเนี้ยถ้ารีคูเตอร์ถามเราตอบให้ถูกด้วยนะถ้าเขาถามนะแต่พี่บอกก่อนแต่พี่อยากรู้ความคิดเห็นของน้องๆเราจะรู้สึกยังไง1เฉยๆค่ะ2รู้สึกแอบน้อยใจนิดที่เพื่อนไม่ช่วยเราใครตอบ1พิมพ์1ใครตอบ2พิมพ์2แล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มเล่าต่ออันนี้ฝึกกลายเป็นแบบฝึกโรลเพลย์ไปได้ยังไงวะโรลเพลย์จากสถานการณ์จริงมันจะมีเทสแบบนี้บ่อยๆด้วยนะจากกรรมการอาจจะไม่ใช่สถานการณ์เดียวกันแต่เดี๋ยวพี่จะเมาส์น้องอาร์ติชา1น้องคิตตี้1น้องแอพี1น้องฟลอฟฟี่1ทุกคนโอ้โห we need to talk น้อง extra shot for matcha 1เฉยโอ้ยตายแล้ว wrong ทุกคน wrong ไม่ได้เรารู้สึกเฉยๆไม่ได้เพราะอะไรนี่ไงมันคือเป็นเหตุผลที่ทำไมพี่อยากให้พวกเราพิมพ์เข้ามายูเข้าใจไหมว่าคำตอบของยูมันส่งผลต่อ quality ลูกเรือใครอยากรู้ว่าทำไมพี่จุ๋มถึงบอกว่า wrong ใครอยากรู้ให้พิมพ์เลข4โอ้โหดีนะพี่ถามก่อนใครอยากรู้ให้พิมพ์เลข4ใครไม่อยากรู้พิมพ์เลข0มาได้โหเริ่มมันเกี่ยวกับคำตอบของเราบ่งบอกคุณลักษณะลูกเรือนะคะใครอยากรู้ว่าทำไมพี่จุ๋มถึงบอกว่าข้อ1 wrong เห็นเพื่อนกินข้าวกันเราแบบยุ่งมากแต่เรารู้สึกเฉยๆแต่ว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ได้นะคะมันแปลว่าเราไม่เข้าใจอาชีพของลูกเรือโอ้โหทุกคนงงเฮ้ยงงเป็นไก่ตาแตกโอ้ยตายละแล้วเชื่อไหมพอต้องกระตุ้นเพื่อนไหมคะไม่ใช่แง่นั้นฟังดีๆนะเชื่อไหมว่าลูกเรือจริงๆของพี่จุ๋มไม่มีใครตอบข้อ1เลยนะคะพี่ถามคำถามนี้มาแบบตลอดเกือบ4 ปีที่พี่เป็นซูเปอร์ไวเซอร์ลูกเรือจริงนะลูกเรือจริงในห้องบรีฟฟิ้งไม่มีใครตอบข้อ1เลยค่ะไม่มีเลยทุกคนพูดแล้วขนลุกที่ติดปีกไปแล้วเป็นลูกเรือจริงๆตอบข้อ2ค่ะเขาตอบกันข้อ2พูดแล้วขนลุกมากตายแล้วเด็กลูกโอ้โหเพราะอะไรการทำงานลูกเรือคือ teamwork เนี่ยลูกนี่คือคีย์เวิร์ดของคำว่า teamwork
เชื่อไหมลูกเรือพี่จุ๋มในห้องบรีฟทุกคนไม่มีใครตอบข้อหนึ่งว่ารู้สึกเฉยๆค่ะไม่มีลูกเรือทุกคนเข้าใจมากๆนี่คือบริบทของการที่เราต้องเข้าใจทีมเวิร์กนะคะลูกนี่คือลูกเรือโอ้ยทำไมพี่ใส่แบบขนาดนี้ลูกเรือตัวจริงลูกเขาคิดเลยว่า it's not fair ทำไมมันไม่แฟร์สำหรับเขาทำไมแบบ it's supposed to be teamwork เขาจะอย่างนี้เลยนะเขาจะไฟเลยมันควรที่จะเป็น teamwork ไม่ใช่หรอเพราะเราทำงานในสายการบินเดียวกันถ้าฉันทำเซอร์วิสไม่เสร็จอันนี้ทุกคนฟังดีๆนะถ้าฉันทำเซอร์วิสไม่เสร็จแปลว่าเครื่องจะแลนไม่ได้นะคะเครื่องแลนไม่ได้นะคะถ้าเซอร์วิสไม่เสร็จตามเวลาแล้วคนที่ไปกินข้าวจิ๊บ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 เราต้องปรับ mindset นะลูกเพราะเราทำงานบนฟ้าเราไม่ได้ทำงานออฟฟิศอีกต่อไปพี่พูดแล้วพี่ขนลุกอยู่เข้าใจไหมเนี่ยบริบทของทีมเวิร์กอะเห็นภาพปะเนี่ยเห็นไหมลูกมันไม่ใช่ถูกเห็นไหมน้องอาทิชาบอกเพราะต้องทำงานเป็นทีมไหมคะถูกค่ะน้องมัชชาบอกล้ำลึกมากค่ะซึ่งสิ่งนี้เฮ้ยลูกตายแล้วพวกเรานี่คือคำตอบที่เราบ่งบอกได้เลยนะว่าเรายังไม่เข้าใจบริบทของทีมเวิร์กโอ้ my god พวกเราทุกคนเธอต้องปรับตายแล้วลูกโอ้ยนี่คือถ้าพี่ไม่มาไลฟ์บอกเล่าให้ฟังนี่คือเราจะไม่รู้เลยใช่ไหมเรื่องเนี้ยพี่งงมากทุกคนที่แบบอ๋อเราต้องมีทีมเวิร์กปรากฏว่าเราไม่เข้าใจเรื่องทีมเวิร์กกันเลยนี่ไม่พี่ว่าเราไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจเรื่องทีมเวิร์กเราแค่ไม่เข้าใจบริบทของการทำทีมเวิร์กบนเครื่องบินถูกไหมพี่คิดว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าคือด้วยความที่เวลาเราทำงานออนกราวอะลักษณะมันจะเป็นคนละอย่างอันนี้พี่เชื่อเรื่องนั้นพี่เชื่อว่าไม่ใช่ว่าหนูไม่เข้าใจเรื่องทีมเวิร์คค่ะแต่พี่เชื่อว่าในสังคมบริบทของงานที่เราทำทุกวันเนี้ยเรายังอยู่ในสังคมที่ทำงานออฟฟิศบ้างทำงานที่แบบไม่เป็นไรมึงไม่ช่วยกูก็ทำเองนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนแต่ในเมื่อทุกคนมาฟังพี่ ดิฉันขอเปิดโลกนี้ให้พวกคุณเลยแล้วกันนะขอเปิดโลกนี้ใหม่ให้พวกเราเลยนะคะลูกเรือตัวจริงทุกคนไม่มีใครตอบข้อหนึ่งไม่มีเพราะพวกเราเข้าใจบริบทของการเป็นทีมเวิร์กและทุกคนที่มีประสบการณ์ในการบินจะรู้เลยว่าใครที่ไม่ช่วยเราเวลามีปัญหาอะไรบนเครื่องเราจะไว้ใจคนนั้นไม่ได้เลยและคนที่ไปกินข้าวอะค่ะแล้วไม่ช่วยเพื่อนอะถ้าพี่เป็นซูเปอร์ไวเซอร์ในไฟล์นั้นนะพี่จัดเลยค่ะพี่จัดเลยว่าทำไมต้องปล่อยให้คนนั้นทำแล้วอยู่มากินข้าวและถ้าเซอร์วิสของคนนั้นไม่เสร็จจะแลนยังไงกันยังไงคาร์ดก็ยังอยู่ในแคบินอยู่ของเขิงจะเก็บยังไงมันไม่ได้ลูกบริบทของการเป็นลูกเรือของการเป็นทีมเวิร์กสำหรับลูกเรือเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นใครเจอโรลเพลย์ลักษณะนี้กรุณาเปลี่ยนคำตอบนะคะถ้ากรรมการถามบอกได้เลยฉันคิดว่าฉันก็คงรู้สึกเสียใจนิดเพราะว่าการทำงานเป็นทีมเวิร์กมันก็ควรที่จะช่วยเหลือกันมากกว่าเพราะว่าเราอยู่บนเครื่องนี่คือคำตอบนะฟังดีๆเพราะว่าเวลาเราอยู่บนเครื่องอะมันมีแค่เราอะมันมีแค่10 คนที่อยู่บนไฟล์นั้นหรือ16 คนหรือ25 คนใน380อย่างเงี้ยมันมีแค่กลุ่มพวกเราอะ
และถ้าเราไม่ช่วยกันในกลุ่มนั้นอะไฟล์จะ successful ยากมากและนี่เป็นคำถามที่พี่เทสเรื่อง teamwork เก็ตยังน้องคิตตี้บอกห้ามยอมคนใช่ไหมคะถูกค่ะถูกค่ะนี่คือการเข้าใจบริบทของงานลูกเรือลูกเข้าใจยังตายแล้วเธอเอ้ยนี่พี่ตกใจมากเลยทุกคนโหยแต่ว่ามันไม่ใช่ความผิดของพวกเรามันเป็นความที่ในบริบทของการทำงานของเรายังไม่ได้เคยเจอแล้วเรายังไม่ได้มีประสบการณ์เฉยๆแหละแต่พี่อะแชร์ในมุมมองของการที่เราทำงานจริงแล้วนี่คือเหตุผลโอ้ยขนลุกใครเก็ตเห็นภาพเอาพิมพ์เลข 8ให้พี่หน่อยใครเก็ตเห็นภาพพิมพ์เลข 8ให้พี่หน่อยงั้นเดี๋ยวเปิดเทรนแบบ role play scenario ไปเลยไหมแบบโอ้ยสนุกก็อยากเทรนน้องๆมากเลยแบบกรุ๊ปโคชชิ่งแบบ role play scenario มาเรียนกันไหมจะเรียนกันไหมมาเรียนแบบมีแบบซีนาริโอนี้ต้องคิดยังไงต้องตอบยังไงเป็นลูกเรือเขาจะตอบอะไรยังไงอะเทรนแบบลักษณะเนี้ยอยากได้ไหมเนี่ยอยากเทรนไหมโอ้ตายละพวกเรานี่แปลว่าพวกเธอที่เธอเข้าใจกันว่า teamwork ค่ะ because I'm very good in teamwork อะแล้วถ้าไปตอบแบบเนี้ยไปตอบว่าเห็นเพื่อนกินข้าวอยู่แล้วไม่ช่วยเราเลยแล้วเฉยๆอะ no แปลว่ายูไม่เข้าใจ teamwork เพราะฉะนั้นอย่าตอบกรรมการเชียวว่าฉัน teamwork ที่ดีเท่ากับเพื่อนกินข้าวเพื่อนไม่ช่วยแล้วจะไม่เป็นไรไม่ใช่ teamwork is working as a team เวลางานเสร็จด้วยกันเวลาสำเร็จด้วยกันเวลาล้มด้วยกันน้องไอพี่บอกอยากได้นะคะโอเคเดี๋ยวถ้าพี่จุ๋มแบบได้รวบรวมคนอยากเรียนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวพี่จุ๋มจะเปิดโอเคไหมเดี๋ยวพี่จุ๋มจะเปิดเดี๋ยวก่อนแต่ว่าตอนนี้มันพี่จุ๋มเห็นพวกเราแบบเอาอีกไหมอยากได้แบบนี้อีกไหมมีคำถามอะไรอีกที่พี่แบบแล้วเชื่อไหมเวลาพี่ทำแบบ briefing อันเนี้ยเด็กทุกคนอะแม่งช่วยกันแบบคือเขารู้อะว่าเราคาดหวังอะไรจากเขาโดยที่พี่ไม่ได้บอกเขาว่าเธอต้องช่วยเพื่อนนะเข้าใจยังอันนี้คือมันเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่งแหละที่มันเป็นสไตล์ส่วนตัวของพี่เองแล้วก็มันทำให้ไฟล์ของพี่ successful ทุกไฟล์เลยคือแบบมันไม่ใช่แบบทุกไฟล์ที่จะไม่มีเรื่องนะแต่ successful ในแง่ของเด็กทุกคนช่วยกันทำงานค่ะโดยที่พี่ไม่ต้องบอกว่า you have to do teamwork หรือว่า you have to help your friend พี่ไม่ต้องบอกเขาพี่แค่ถามว่าถ้ายูอยู่สปอตนั้นยูจะรู้สึกยังไงลูกเรือทุกคนบอกหมดเลยว่าฉันก็จะรู้สึกไม่โอเคฉันจะรู้สึกไม่แฮปปี้ฉันจะรู้สึกแสดนั่นคือลูกเรือจริงๆที่ตอบในห้องบรีฟฉันจะรู้สึกไม่แฟร์ฉันจะรู้สึกว่าฉันไม่มีค่าฉันจะรู้สึกว่าฉันไม่อยากทำงานทุกคนตอบแบบนี้หมดลูกเรืออยากเอาอีกไหมอยากเอาประมาณนี้อีกไหมใครอยากเอาลักษณะคำถามพี่ถามลักษณะไหนอีกพี่ถามอะไรอีกเทสเรื่องอะไรอีกเอาพิมพ์เลขอะไรดีรอบนี้เลขพิมพ์เลข 5มาพิมพ์เลข 5เอาลักษณะนี้อีกเพิ่มอีกไหมพิมพ์เลข 5แต่ส่วนใหญ่เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่พี่คุยค่อนข้างจะแบบทุกบรีฟเลยแล้วก็มันสำคัญมากๆสายการบินเขาถึงบอกไงว่าทีมเวิร์กอ่ะมันเป็นเรื่องหนึ่งเลยที่เขาต้องการแบบจากลูกเรือเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงมีกรุ๊ปดิสคัชชันหรือว่าทำไมเขาถึงแบบมีการที่แบบเราต้องได้ทำกรุ๊ปแอคทิวิตี้หรือทำงานกลุ่มแบบนี้คือมันคือสิ่งที่เขาจะดูตรงนี้แต่ปัญหาคือพี่จุ๋มไม่แน่ใจว่าพวกเราเข้าใจเขาว่าทีมเวิร์กอ่ะมันดูเหมือนมันฟังเหมือนง่ายอ่ะแต่ท้ายสุดอ่ะคนที่ทำได้จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่จะแบบตัวใครตัวมันอยากเอาแบบนี้อีกไหม
เอาน้องมัชชาเอาน้องคิตตี้เอาน้องแอพีเอาโอเคอยากเอาแบบนี้เดี๋ยวพี่คิดก่อนส่วนใหญ่พี่จะถามพี่ถามเรื่องนี้พี่ก็จบในเรื่องของทีมเวิร์กไปพี่ถามเรื่องอะไรอีกพี่จะถามเอาเป็นตัวอย่างสถานการณ์อันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าพี่ยกตัวอย่าง first aid พวกเราถ้าไม่ได้เทรนเราก็จะไม่รู้อยู่ดีอะส่วนใหญ่พี่จะถามเรื่องของทีมเวิร์กพี่จะถามเรื่องของพี่ก็จะใช้เชิงอย่างนี้แหละพี่ก็จะถามว่าถ้าวันหนึ่งเธออยู่ในโรของซูเปอร์วิเซอร์ถ้าวันหนึ่งเธออยู่ในโรของซูเปอร์วิเซอร์พี่จะใช้แบบนี้นะฟังดีๆแล้วมีลูกเรือคนหนึ่งไม่ทำงานอะนั่งแต่จำซีทมันจะมีแบบนั้นสถานการณ์จริงอะนั่งแต่จำซีทอะแล้วก็แบบเขาเรียกอะไรนะขอให้ทำอะไรก็ไม่ทำให้ขอให้ทำนู่นทำนี่ก็ไม่ทำให้เธอจะรู้สึกยังไงพี่อะชอบถามประโยคแบบนี้มากพี่ชอบแบบนี้มากเพราะว่ามันได้ผลดีมากๆกับการลีดคนนะคะอันนี้สำหรับพี่นะถ้าเราฟังเป็นลูกเรือเทสนะคะเทสที่2แบบทดสอบที่2ใครฟังดีๆนะคำถามอีก1รอบถ้าคุณเป็นซูเปอร์วิเซอร์อยู่และคุณเจอพวกเรามีโอกาสแก้ตัวนะแล้วคุณเจอลูกเรือที่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่ยอมทำงานพอเวลาบอกให้ทำอะไรเขาก็จะแบบทำหน้าเฉยๆหรือทำช้าหรือทำนู่นนี่นั่นคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะ choice นะ choice มี choice ให้เลือก1รู้สึกเหมือนเดิมเฉยๆก็โอเค2รู้สึก there is something wrong with her คนนี้ต้องมีปัญหาอะไรอยู่แน่ๆนี่คือข้อ2นะคะและข้อ3คือ she's lazyข้อ1ข้อ2ข้อ3ใครอยากตอบอะไรตอบเลยค่ะใครอยากตอบอะไรตอบเลยแล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มจะบอกว่าถ้าเราเรียนรู้จากข้อเมื่อกี้มาแล้วข้อนี้ยูจะตอบได้เอาใหม่ดีนะ choice ที่1รู้สึกเฉยๆ choice ที่2อาจจะคิดว่า there is something wrong with her บางอย่างผิดปกติกำลังเกิดขึ้นกับคนนั้นนะคะและ choice ที่3 she's lazy คนนี้เป็นคนขี้เกียจ1 2หรือ3โอ้ยสนุก ตอบแล้วเดี๋ยวพี่จะเฉลยแล้วมันจะแฝงเกี่ยวกับเรื่องของลูกเรือการเป็นลูกเรือของเราลูกใครรู้สึกเฉยๆถ้าเราคำถามนะคะถ้าเราเป็นซูเปอร์วิเซอร์แล้วเราเห็นลูกเรือเราคนหนึ่งนั่งอยู่แต่กับจัมป์ซีทไม่ค่อยทำงานบอกอะไรก็ทำแบบช้าๆหรือแบบเหมือนใจไม่ได้มาอยู่ที่เนี่ยไม่ได้มาทำงานที่เนี่ยคุณจะรู้สึกอย่างไรนะคะเทสเป็น cabin crew test น้องลูกของฉันเป็นแมวบอกข้อ2นะคะน้องคิตตี้ข้อ2คนอื่นลูก1 2หรือ3 1 2หรือ3น้อง H2O บอก2น้องธนัชชาบอก2เยี่ยมทุกคนเรียนรู้แล้วตบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งมากน้องอพีตอบ2ทุกคนตอบ2หมดเลยเยี่ยมแปลว่าเราเรียนรู้มาแล้วจากสถานการณ์แรกนะคะคิดเราเริ่มแบบใส่ความคิดของการเป็นลูกเรือเพราะฉะนั้นทำไมข้อ2ถึงถูกต้องเพราะข้อแรกเนี่ยเฉยๆไม่ได้แน่นอนมันผิดปกติไม่ทำนู่นนี่นั่นแล้วเราจะแบบเฉยๆไม่ทำได้ยังไงถูกไหมแล้วเราเป็นหัวหน้าด้วยถูกไหมคะข้อ3คนเนี้ยขี้เกียจแบบนี้ก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นการตัดสินเขาไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าตอบแบบนี้ก็ไม่ใช่นะไม่ใช่ mindset ของลูกเรือ
นะคะ เพราะฉะนั้นลูกเรือที่คำตอบที่ถูกคือข้อ 2ก็คือ there's something wrong with her เวลาเราเจอกรรมการถามแบบนี้เราสามารถเอาไป adapt ใช้ได้นะถ้ากรรมการถามลักษณะว่าไม่อาจจะเราอาจไม่ได้เป็นหัวหน้าถ้าเธอขึ้นไปทำงานนี่มันเทสเรื่องทีมเวิร์กได้เหมือนกันนะมันเทสเรื่องของทีมเวิร์กของทัศนคติแล้วเธอเห็นเพื่อนไม่ค่อยทำงานเลยนั่งอยู่แต่กับที่เธอจะคิดว่าเพื่อนคนนั้นเลซี่หรือเปล่าอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเทสใน role play scenario ในเรื่องของทีมเวิร์กก็ได้นะคะแต่ในเมื่อเราเรียนแล้วตอนนี้เรารู้แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ถูกต้องก็คือไม่ใช่เราจะไปคิดว่าเขาขี้เกียจเลยไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่รู้สาเหตุถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้ถ้ากรรมการถามถ้าเธอเจอเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ทำงานเธอจะทำยังไงคำตอบก็ต้องเป็นยังไงลูกเราก็ต้องอาจจะคิดว่าต้องมีอะไรผิดปกติเราก็อาจจะใช้วิธีการเข้าไปถามเพื่อนว่าเพื่อนเป็นอะไรหรือเปล่าเห็นไหมเวลาเราคิดถูกต้องเราจะมีวิธีการเขาเรียกอะไรอะแก้ปัญหาหรือว่าแก้ไขตรงนั้นได้ถูกต้องเราอาจจะเข้าไปถามเพื่อนวันนี้เพื่อนเป็นอะไรไหมเพื่อนไม่สบายหรือเปล่าเพื่อนอยากให้เราช่วยตรงไหนไหมหรือว่ามีเหตุผลอะไรที่ไม่เหมือนแบบไม่ค่อยทำงานหรือแบบอาจจะแบบทำไม่เสร็จเธอต้องการความช่วยเหลือหรออะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมลูกมันเป็น approach ของ quality ลูกเรือจริงๆอะที่ไม่ตัดสินคนแต่ว่าเราไปถามเขาก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยถ้าใครเจอ role play ลักษณะนี้ก็คือควรที่จะตอบแบบนี้เก็ตเนาะเลิศด่าทุกคนใครเก็ตพิมพ์ G ใครเก็ตพิมพ์ G แล้วมีอะไรอีกสนุกไหมอยากรู้เรื่องอะไรอีกจะ Q&A ปรึกษาตอนนี้ทุกคนไม่ได้มาปรึกษาแล้วทุกคนมาแบบมาเรียนอีกแล้วน้องคิตตี้พิมพ์ G น้องลูกของฉันเป็นแมวพิมพ์ G นะคะน้อง H2O เก็ตน้อง LP เก็ตนะคะเยี่ยมมากเอาอีกไหมถ้าเอาอีกพิมพ์เอาอีกไว้ให้พี่จุ๋มนะคะเดี๋ยวพี่จุ๋มคิดซีนาริโอมาให้น้องเวฟหรือถ้าใครมีอะไรถามก็คือถามเข้ามาแทรกเข้ามาได้เลยนะคะผู้ชาย170เซนติเมตรตัวเล็กเกินไปไหมครับสำหรับ EK ไม่เลยค่ะก็มาตรฐานเขาขอ170เซนติเมตรอยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ตัวเล็กเลยค่ะ170มันก็ต้องดูว่าเราไปเทียบกับอะไรแต่ว่าพี่ก็มองว่าเราก็ไม่ควรเทียบอยู่แล้วเพราะว่า170มันก็คือได้มาตรฐานของ EK แล้วค่ะมันอยู่ที่ performance เรานะน้องเวฟนะอยู่ที่ performance เรานะคะโอ้ทุกคนเอาอีกไหมเอาอีกสัก1 อันไหมหรือว่าใครจะก่อนที่พี่จุ๋มจะลงไลฟ์ทุกคนมันผ่านมา1 ชั่วโมงครึ่งแล้วมันทำไมมันไวมากเอาอีกสักอันไหมหรือว่าเปิดคำถาม Q&A เพราะเดี๋ยวพี่จุ๋มต้องไปสอนตอนบ่ายครึ่งวันนี้จะอยู่กับพวกเราได้แค่เนี่ยแหละไม่ถึงบ่ายโมงพี่ต้องเลิกก่อนพี่ต้องไม่ไลฟ์ให้ถึง2 ชั่วโมงมันเอาออกมายากมันดาวน์โหลดออกมาจาก TikTok ยากใครเอาอีกเอาพิมพ์เลข1มาให้พี่จุ๋มหน่อยแต่ว่าใครมีคำถามนะคะจะถามต่อเอาพิมพ์เลข0แล้วก็พ่วงมาด้วยคำถามแต่ถ้าไม่อันนี้พี่จะจบไลฟ์ไวหน่อยเอาอีกไหมหรือจะเอาซีนาริโออะไรอีกหรือว่าอยากรู้เรื่องอะไรอีกอันนี้ก็จะเป็น briefing นะคะ briefing เนาะ
มีมีเรื่องของ discussion นี่คือการ discuss expectation แต่พี่บอกก่อนนะว่าการทำ brief ของหัวหน้าแต่ละคนนะคะมันเป็นสไตล์ของใครของมันด้วยนะเขาไม่ได้กำหนดว่าเราจะต้องแบบมี brief แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยตราบใดที่เรายังคงมีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ทำให้งานนะคะมันสำเร็จได้เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจว่าเราจะใช้วิธีการไหนซึ่งพี่มองว่าการที่เราเป็นแบบนี้ค่ะเราสามารถเอามาปรับกับกระบวนการสมัครได้นะการที่ทุกคนนะมาติดตามพี่จุ๋มแล้วเห็นพี่จุ๋มเป็นแบบนี้บางครั้งอะค่ะเราอย่าไปยึดติดมากพี่เห็นน้องๆหลายคนอะยึดติดกับความถูกต้องโอเคไหมเราอะไปยึดติดกับความถูกต้องมากว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้มันจะต้องเป็นอย่างนั้นฉันจะต้องทำอย่างนี้เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพี่จุ๋มบอกเลยว่าไอ้เส้นทางการติดปีกของเราอะค่ะมันการที่จะทำให้เราอะติดปีกกับสายการบินใดสายการบินหนึ่งอะเราจะต้องมีวิธีการของเราค่ะเราต้องหาสไตล์ของเราค่ะเหมือนที่สมัยที่พี่จุ๋มอะตอนที่เป็นซูเปอร์ไวเซอร์ใหม่ๆอะตอนที่พี่ยังหาสไตล์ตัวเองไม่เจออะพี่เละมากเลยนะไฟล์พี่อะแล้วก็แบบไฟล์เฟลแบบโอ้งานบางเสร็จไม่ทันคือแบบโอ้งานเข้าเยอะมากสมัยตอนที่เป็นใหม่ๆนะคะเป็นซูเปอร์ไวเซอร์ใหม่ๆอะหลังจากนั้นน่ะพอค้นพบสไตล์ค้นพบวิธีการของตัวเองว่าเฮ้ยทำสิ่งเนี้ยแล้วมันเวิร์กทุกครั้งอะค่ะมันถึงจะแบบไปต่อได้เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องเนี้ยมันสอนน้องๆได้ในกระบวนการสมัครของน้องๆอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นใครเนี่ยที่กำลังจะสมัครนะแล้วยังคิดอยู่ว่าแบบไม่เอาหนูยังไม่ดีหนูอันนั้นยังไม่พร้อมหนูยังทำไม่ได้หนูนี่ไม่ได้เลิกคิดแบบนี้ค่ะเลิกคิดเพราะว่ายูต้องลงสนามไปก่อนยูต้องสมัครก่อนยูต้องทำของยูก่อนค่ะผิดต้องไปเฟลต้องไปให้สายการบินรีเจ็คก่อนค่ะแล้วยูถึงจะเก็ตว่าโอเคไปสายนี้รอบนี้เราทำตรงนี้ไม่ดีเราไปสายนี้อีกรอบนี้เราทำไม่ดีแล้วเราก็ค่อยๆเก็บประสบการณ์สั่งสมมาตรงนั้นค่ะกระบวนการทำงานกระบวนการสมัครลูกเรือค่ะมันเป็นเหมือนกันเลยในการที่เราแบบพัฒนาตัวเองอันนี้คือพอยต์ด้วยที่พี่อยากจะบอกน้องๆโอเคไหมเป็นพอยต์ด้วยที่พี่อยากจะบอกน้องๆ QR ปีนี้มารับที่ไทย QR ปีนี้มีมารับที่ไทยไหมคะพี่จุ๋มไม่แน่ใจเลยค่ะไม่แน่ใจเลยสิ้นปีนี้ไม่รู้เลยจริงๆน้องLPไม่รู้เลยจริงๆค่ะไม่มีข่าวไม่มีแววไม่มีอะไรเลยช่วงนี้เงียบมากๆ QR เงียบมากๆเงียบมากๆเรื่องการเมืองมันยุ่งอะสายนู้นอะแล้วมันกระทบนะการเมืองเนี่ยมันกระทบกับธุรกิจกับแล้วสายการบินระดับชาติอะมันกระทบอะค่ะพี่ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงแต่ว่าเห็นน้องเนาะที่สัปดาห์ที่แล้วน้องที่บินที่กาตาร์ก็มาบอกว่าเด็กเก่าเขาก็บินกันเยอะหนักมากๆเหมือนกันพี่ก็ไม่เข้าใจแต่พี่ว่ามันคือถ้าได้ยินจากเด็กเก่านะว่าเขาบินกันเยอะขนาดเนี้ยพี่ว่าเดี๋ยวเขาอาจจะต้องวางแผนที่จะมารับคนใหม่เพิ่มเข้าไปถ้าเขาเคลียร์สถานะอะไรเสร็จอะเพราะว่าฟังมาคนเก่าๆอย่างเพื่อนพี่จุ๋มที่ยังอยู่อะทุกคนบ่นทั้งนั้นเลยว่าแบบบินหนักมากบินแบบ100 อัพชั่วโมงอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บ่นกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนบ่นเยอะๆอะสายการบินต้องเปิดรับแหละแต่เพียงแต่ว่าพี่แค่ไม่รู้ว่าเขาจะมาเปิดเมื่อไหร่หรือเขาจะมาอันนี้เมื่อไหร่แต่ว่า chances are maybe soon อะแต่มันบอกไม่ได้อะค่ะมันบอกไม่ได้จริงๆแต่เริ่มได้ยินมาหนาหูมากว่าเด็กเก่าบินเยอะมากจนเขาก็เริ่มบ่นกันเยอะแต่พี่ไม่รู้เตรียมตัวไว้ก่อนน้อง LP ดีที่สุดมาอย่างที่เมื่อกี้พี่บอกน้องแนนไปอะเตรียมตัวไว้เลยค่ะเตรียมตัวอย่างที่พี่บอกถ้ามาเปิดพรุ่งนี้พร้อมจะไปบินกับกาตาร์หรือยังนี่เวลาเราจะถามนะถ้าเขามาเปิดวันพรุ่งนี้
เราพร้อมไหมจ๊ะถ้ายังไม่พร้อมแล้วพี่เชื่อว่าแน่นอนความรู้สึกเราต้องบอกว่าไม่พร้อมว่ะ นึกออกไหมเราก็คิดต่อเลยว่างั้นถ้าเราไม่พร้อมจะฝึกต่อตรงไหนให้มันแบบพร้อมกว่านี้พร้อมกว่าที่เรารู้สึกอยู่ตอนนี้โอเคไหมบอกว่าพี่จุ๋มคะแล้วถ้าสัมภาษณ์ไม่ผ่านต้องรออีกกี่เดือนถึงจะไปสัมภาษณ์ใหม่ได้คะของที่ไหนคะลูกคือถ้าเป็นของกาตาร์เขาไม่ได้มีกฎหรือว่าของที่อื่นอะพี่ก็ไม่เห็นเขามีกฎที่เดียวที่เห็นกฎคือ EK เท่านั้นของกาตาร์ไม่มีค่ะไม่มีของกาตาร์เนี่ยยังเปิดเรื่อยๆค่ะคือถ้ารอบนี้ไม่ผ่านรอบหน้าก็มาได้เท่าที่พี่ได้ข่าวเนี่ยล่าสุดเลยเนี่ยค่ะก็เขายังไม่ได้กำหนดว่าถ้าไม่ผ่านจะไม่เรียกนะอะไรอย่างเงี้ยมีสายการบินเดียวเท่านั้นที่มี cooling period คือ EK ค่ะทุกคนใครมีคำถามอะไรอีกไหมลูกพี่จุ๋มขอให้อีก2คำถามแล้วเดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์ไวเนาะวันเนี้ยเหมือนเพิ่งเปิดไลฟ์แล้วก็จะไปอีกแล้วขออภัยนะอาทิตย์ที่ผ่านมาพี่ไม่ค่อยได้มาเซอร์ไพรส์ไลฟ์พวกเราคือพี่กำลังทำเขาเรียกอะไรนะเป็นโปรเจกต์นะคะเป็นตัวแบบเครื่องมือ อีกแล้วที่จะช่วยให้พวกเราเนี่ยเอาไปทำนะคะเราเรียกกันว่า 7-day action plan เนาะแล้วก็พี่มี 10-day action plan ไอ้พวกนั้นน่ะพี่กำลังทำเพื่อที่จะช่วยพวกเราแล้วก็ยังอยู่ในกระบวนการ process ก็เลยยุ่งมากๆนะคะเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะมาเปิดไลฟ์แบบมาคุยกันเมาส์มอยทุกคนมีใครถามอะไรอีกไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวพี่จุ๋มจะปิดไลฟ์ก่อนนะมีไหมคำถามสุดท้ายก่อนปิดวันนี้คำถามสุดท้ายมีไหมขอคำถามสุดท้ายของวันนี้ละกันตอนแรกว่าจะ2แต่ว่าขอคำถามสุดท้ายของวันนี้แล้วเดี๋ยวพี่จุ๋มปิดขอคำถามสุดท้ายของวันนี้นะคะแล้วเราปิดไลฟ์พร้อมกันอันนี้ถือเป็นคำถามแบบนี้ไหมน้องแอลพีบอกพี่จุ๋มมีคอร์สออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะนอกจากอีบุ๊กใช่แล้วค่ะน้องแอลพีพี่จุ๋มมีคอร์สออนไลน์ด้วยค่ะแล้วก็เป็นคอร์สที่นี่แหละเมื่อกี้ที่พี่เพิ่งพูดถึงว่าเป็นคอร์สที่พวกเราเรียนได้เลยค่ะเรียนเพื่อพัฒนาตัวเองนะทุกคนพี่จุ๋มคอร์สออนไลน์ของพี่จุ๋มมันเป็นการมันเป็น process ของการพัฒนาตัวเองตั้งแต่เรื่องข้างในของเราตั้งแต่เรื่องความเข้าใจในบทบาทในงานลูกเรือก่อนที่เราจะไปถึงกระบวนการสัมภาษณ์นะคะมันจะเป็นคอร์สลักษณะไม่ใช่แค่แบบว่าสายการบินนี้เปิดนะคะมาสมัครเลยมาเทรนของสายการบินนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ของพี่จุ๋มเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบปรับตัวเองเลยค่ะปรับทั้งข้างในของเราให้มีความคิดมีทัศนคติเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ยค่ะเป็นลูกเรือว่าเขาคิดอะไรกันยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มีเทคนิคในเรื่องของการแบบฝึกฝนตัวเองมีสเต็ปมีขั้นตอนให้ practice อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็จะมีไกด์มีแบบ workbook อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตอนนี้พี่มี action guide ให้พวกเราด้วยเนาะแบบอย่างคอร์สมันก็แล้วแต่แพ็กเกจเนาะที่พวกเราจะเลือกอะไรอย่างเงี้ยมันมีทั้งแบบอยากเรียนรู้เรื่องอะไรถ้าอยากไปเรื่องของปรับ mindset ไปเลยอย่างเดียวก็ได้นะคะก็ไปเรียนเฉพาะคอร์ส mindset พี่ก็จะมีเป็นมินิแพ็กเกจอย่างเงี้ยหรือใครอยากเรียนแบบปรับภาพลักษณ์จะเลือกไปอย่างนั้นก็ได้หรือใครอยากจะเรียนแบบขั้นตอน process ของการสมัครการเขียน CV การเตรียมเอกสารการเตรียม mindset เบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมี starter set มันก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะหรือใครอยากแบบได้แบบ full course เลยอันนี้ก็จะคุ้มตรงที่ว่ามันได้ทุกทางเลยแล้วก็คุ้มกว่า
อะไรเงี้ยคุ้มกว่าในลักษณะของการลงทุนระยะยาวเนาะเราจะพัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่จุ๋มก็จะมีพวกแบบมีแอคชั่นแพลนให้อย่างเริ่มต้นเนี่ยก็คือ10 วันเบื้องต้นพี่จุ๋มจะบอกเลยว่า day 1เนี่ยน้องต้องฝึกเรื่องอะไรดูคลิปไหนอะไรอย่างเงี้ย day 1ดูคลิปนี้นะให้ทำอันนี้นะให้ทำแบบเป็นสเต็ปอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ day 2ให้ฝึกเรื่องนี้นะให้หาข้อมูลเรื่องนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ดูคลิปบทนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ day 3มีอย่างนี้เลยสำหรับแบบใครที่บอกว่าหนูงงค่ะพี่หนูไม่รู้จะเริ่มยังไงเลยหนูสเปซสปะไปหมดจบปัญหาเลยค่ะพี่มีบอกไกด์เลย1 2 3 4 5ไปจนถึง day 10ก็คือ10 วันเบื้องต้นแล้วถ้าพวกเราแบบทำเหมือนครบ10 วันนี้แล้วอะตัวเองจะเห็นทางไปต่อได้แหละอันนี้มันจะเหมาะมากๆสำหรับน้องที่รู้สึกแบบตัวเองเตรียมตัวแล้วแบบมันข้อมูลมันหลากหลายมันมากจนเราสกรีนข้อมูลไม่ได้เนาะบางครั้งมันก็เลยพี่ก็เลยทำตรงนี้แหละค่ะออกมาช่วยพวกเราเนี่ยแหละทั้งอาทิตย์นี้เลยพี่แบบเนี่ยจะทำยังไงให้น้องแบบใช้คอร์สได้โดยที่มัน effective นะคะแล้วก็เรียนได้เองแล้วก็เรียนไปได้ตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็คอร์สพี่ไม่มีปิดนะตอนนี้เปิดให้เป็นเรียนแบบตลอดชีพแล้วคือกลับมาเรียนซ้ำอีกก็ได้แบบเรียนไปแล้วแบบลืมตรงไหนก็กลับมาซ้ำกลับมาทบทวนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายแพ็กเกจเลยหนูไปดูที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนั่นแหละแล้วก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของอินเทอร์วิวนะคะอินเทอร์วิวตอนนี้พี่จุ๋มกำลังอัดอยู่เป็นอินเทอร์วิวมาสเตอรี่ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จแต่ว่าเบื้องต้นปรับบุคลิกภาพอะไรเสร็จแล้ว mindset อาชีพลูกเรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเรียนได้เลยโอเคไหมตอบถือว่าเป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าพี่ตอบยาวมาก มีนะคะน้อง LP ไปดูได้เลยแล้วก็อะไรนะมีน้องที่เรียนจากที่เชื่อป้าจากที่พี่จุ๋มมีน้องคนหนึ่งที่เขาแบบมาหาพี่จุ๋มตอนแรกอะคือหนูไม่เห็นตัวเองเป็นแอร์เลยอะคือแบบไม่รู้จะสมัครยังไง CV ที่เอามาให้พี่จุ๋มดูนะในนั้นคือแบบไม่มีอะไรขายให้สายการบินได้เลยแล้วก็อะไรนะmindset เกี่ยวกับตัวเองไม่ได้เลยไม่เคยคิดเลยว่าตัวเองแบบจะสวยจะทำได้หรือจะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน้องมาสภาพแบบไอ้นี่มากแต่เขาเรียนเขาอันนี้คือคนไม่เคยลงสนามเลยนะคะแบบเพิ่งอันนี้เลยแล้วก็ไม่เคยคิดว่าตัวเองแบบเป็นแอร์ได้เลยแต่ตอนเนี้ยเขาprogress แรกของเขาอะเขาได้ของริยาดมาเหมือนกันซึ่งน้องยังไม่เคยลงสนามเลยเหมือนกันเพิ่งมาเจอพี่จุ๋มในช่วงเดือน2 เดือนอะแล้วก็เพิ่งได้อินไว้แรกเพิ่งได้อินไว้ครั้งแรกจริงๆแต่เรียนคอร์สเนี้ยแหละเรียนน้องเรียน full journey นะคะก็คือปรับทุกอย่างปรับ CV ก็ปรับใหม่จนไปได้อินไว้เพราะตอนแรกอะ CV ส่งไปแล้วก็ไม่ได้เนาะถูกยกเลิกถูกอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอมาปรับอะไรเงี้ยค่ะเรียนแล้วก็ปรับแล้วก็เตรียมเรื่องของ mindset เขาบอกช่วยมากจนตอนนี้น้องคือพร้อมและที่จะแบบลงสนามต่อไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็แชร์ให้จากนักเรียนนะคะที่เขาเรียนเนาะแต่น้องเขาเรียนจริงจังมากพี่จุ๋มไปเห็นหลังบ้านคือแบบมันจะติ๊กได้ไงพี่จุ๋มจะเห็นเลยนะว่าแบบใครลงทะเบียนเธอจะมาบอกว่าคอร์สพี่จุ๋มไม่เห็นช่วยได้เลยพี่จะไปดูหลังบ้านว่าเธอเรียนไหมถ้าเธอเรียนโอเคแล้วบอกว่าคอร์สพี่ไม่มีประสิทธิภาพอะพี่แบบพี่ยอมเดี๋ยวพี่จะถ้ามันไม่ช่วยอะไรเธอเลยนะพี่จะแบบแม่งเดี๋ยวคืนเงินให้เลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปดูหลังบ้านแล้วมันไม่ขึ้นสักขีดอะที่มันไม่ขึ้นแบบ progress อะว่าเรียนอะไรไปแล้วอะอยู่มาว่ามันช่วยไม่ได้นี่ไม่ได้เลยนะอันนี้พี่บอกไว้ก่อนเลยนักเรียนพี่เท่าที่สังเกตคือคนทำจริงเท่านั้นคนทำจริงเท่านั้นมันถึงจะไปแบบข้างหน้าอ่ะเก็ตเนาะป่ะพอหอมปากหอมคอหอมปากหอมคอเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงวันศุกร์นะคะ11 โมงเนาะแล้วเดี๋ยว
อาทิตย์หน้านะคะพี่จุ๋มจะมาไม่ใช่อาทิตย์หน้าเดือนหน้าทั้งเดือนพี่จุ๋มมีคอนเทนต์อะไรมาเตรียมไว้ให้ก็ฝากติดตามนะคะแล้วก็มีบ้านแดงด้วยทุกคนเดี๋ยววันนี้ถ้าใครอยากจะมาดูย้อนหลังดูทบทวนนะคะก็เดี๋ยวพี่จุ๋มจะเอาไปรีรันให้ที่บ้านแดงนะคะแล้วก็ฝากคลิปอื่นๆที่จะออกมาด้วยนะฝากอย่างอื่นด้วยนะคะถ้าน้องๆชอบเนาะเรื่องของพัฒนาตัวเองอะไรแนวนี้ป่ะทุกคนแยกย้ายเนาะพี่รู้สึกว่าถามมา1 คำถามพี่ตอบ7 ล้านปีแสงป่ะค่ะแยกย้ายขอหัวใจจนถึง 4K ป่ะแล้วแยกย้ายไปค่ะหัวใจช่วยพี่จุ๋ม 4K แล้วแยกย้ายอัดอั้นวันนี้ไม่ได้คุยกับพวกเรามาเป็นอาทิตย์พี่คุยเมาส์แบบใครวันนี้ที่ได้ความรู้นะคะได้โมเมนต์ได้ได้รู้เรื่องนี้ใหม่ได้เข้าใจเรื่องนี้ใหม่หัวใจมาให้พี่จุ๋มหน่อย 4K แล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายหัวใจ 4K แล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายแล้วก็ขอให้น้องๆที่จะลงสนามโชคดีด้วยนะคะน้องคิตตี้เนาะขอให้โชคดีกับไทยไลออนแอร์นะคะแล้วก็น้องเกียวเนาะกับริยาดแอร์นะคะทำ assessment วิดีโอเนาะก็ขอให้โชคดีนะคะทำให้เต็มที่เนาะเร็วทุกคน 3.4K แล้วไข่นิ้วอีกทุกคนช่วยเพื่อนหน่อยเราเอาทีมเวิร์กมานี่ได้ไหมพี่ช่วยหัวใจ 4K หัวใจ 4K ปุ๊บปิดไลฟ์ทันทีไปทุกคนเราลากันด้วยหัวใจ 4K ขอบคุณทุกคนมากๆเลยด้วยโอ้ยขอบคุณทุกคนค่ะป่ะถึง 4K แล้วเราแยกย้ายนะคะถึง 4K แล้วเราแยกย้ายสำหรับคนที่ได้ความรู้นะคะพี่จุ๋มขอบคุณมากๆเลยนะขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำถามเนาะทุกๆคำถามเลยนะคะขอบคุณน้องๆด้วยที่ติดตามพี่จุ๋มมาแบบตลอดเลยเย้มาแล้วทุกคน 4K แล้วค่ะขอบคุณมากทุกคนไปแล้วตามสัญญาและเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะหวังว่าอาทิตย์หน้าจะมาเซอร์ไพรส์ไลฟ์ให้พวกเราได้นะพี่จุ๋มจะพยายามนะคะถ้าเคลียร์งานเสร็จไวจะพยายามมาเซอร์ไพรส์แล้วก็มาคุยกับพวกเราให้มากขึ้นเนาะโอเคนะคะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวเจอกัน